นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ก็ยังคงติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ได้ปราศัยที่รัฐเพนซิลเวเนียนะเมื่อวานนี้นะครับก็ตอนกลางคืนก็เป็นช่วงที่ท่านออกมาปราศัยและมีช่วงหนึ่งนะท่านก็พูดชัดเจนนะบอกว่าเนี่ยใน10 เดือนที่ผ่านมานะผมสามารถที่จะยุตินะสร้างสันติภาพนะกับสงครามเนี่ย8 รอบแล้วนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะที่เขาบอกว่าไทยกับกัมพูชาผมก็ไปมาละแต่กลายเป็นว่าปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะต้องโทรศัพท์เขาบอกว่าเอาไมโครโฟนขอจะโทรศัพท์มาที่ประเทศไทยและไปที่กัมพูชาเพื่อที่จะยุติสงครามครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เซ็นปฏิญญากันไปเรียบร้อยสุดท้ายกัมพูชาก็ไม่ได้ทำตามปฏิญญาใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมวันนี้จะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับแล้วก็มาฟังมุมมองของอดีตทหารทั้งสองท่านนะที่ท่านมองยังไงสถานการณ์วิธีการจัดการนะครับต้องบอกก่อนนะฮะต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นมุมมองส่วนตัวของทั้งสองท่านส่วนภาครัฐเองรัฐบาลทางทหารเองอันนี้ต้องเคารพการตัดสินใจของพวกท่านนะครับว่าท่านจะตัดสินใจเดินทางอย่างไรแต่อย่างน้อยเป็นสื่อเรานำเสนอเพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะประกอบการตัดสินใจก็เป็นได้นะครับขอต้อนรับนะรุ่นพี่ก่อนนะครับท่านเป็นอดีตรองแม่ทัพภาคที่2นะครับและอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับท่านพลโทกนกเนตระคเวสานะครับสวัสดีครับท่านครับส่วนความมือของผมครับท่านอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านพลโทพงศกรรอดชมพูนะครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้เราไปฟังโดนัลด์ทรัมป์พูดกันก่อนไหมครับว่าเขาพูดว่าอะไรบนเวทีปราศัยที่รัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเปิดครับAnd I hate to say this, one named Cambodia, Thailand, that had started up today, tomorrow I'll have to make a phone call, and I think they'll get us. Who else could say, I'm going to make a phone call and stop a war of two very powerful countries, Thailand and Cambodia. They're going at it again. But I'll do it. So we're making peace through strength. That's what we're doing. Thailand and Cambodia พูดชัดเจน they're going at it again คือความหมายคือเอาอีกละหลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมท่านมาเป็นสักขีพยานเป็นพยานนะร่วมกับท่านอันวาอิบราฮิมใช่ไหมเซ็นด้วยว่าโอเคนะทำตามนี้นะประเทศไทยกัมพูชาแต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฮะสิ่งที่เราเจอคือการรุกรานอย่างต่อเนื่องจากฝั่งของกัมพูชานี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นข้อเท็จจริงและก็มีหลักฐานต่างๆที่ตอนนี้ชาวโลกก็เริ่มรับรู้สื่อต่างชาติก็เริ่มรายงานนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเป็นข้อๆเลยนะครับแต่เรียนถามทั้งสองท่านผมขออนุญาตหน่อยท่าน เสนองก่อนแล้วกัน คิดยังไงครับว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างสงครามก็ต้องยุติลงจบลงที่โต๊ะเจรจามันจะเป็นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าฮะสงครามมันมี2แบบหนึ่งเขาเรียกว่าสงครามเบ็ดเสร็จ total warfare คือลบจนตายไปข้างหนึ่งแบบสงครามโลกที่2หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ limited warfare เพราะไม่มีใครมีเงินพอจะลบทั้งวันหรอกมันก็โอเคลบกันพอสมควรแล้วขึ้นโต๊ะเจรจาเสมอดังนั้นเนี่ยการเดินแนวทางเจรจาและสันติวิธีคือถูกต้องแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะสันติจ๋าจนโดนกัมพูชาเข้าเปรียบเราต้องมีทั้งบุญทั้งบู๊พูดทางนี้สันติภาพไปไม่เอาก็ต้องเล่นกันอะไรเงี้ยสลับไปสลับมานะครับแล้วคราวนี้ก็เลยพูดต่อเนี่ยนะก็พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ยผมก็ยังยืนยันกับทางรัฐบาลว่าเราต้องกอดปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ไว้เพราะทรัมป์เนี่ยเป็นตัวกันไม่ให้กัมพูชาเนี่ยขึ้นไปที่ UNทรัมป์เนี่ยเขาจะการมันมีภาพใหญ่กว่านั้นภาพ UN ถ้าคุณเซ็นขึ้น UN ได้ปั๊บเขาจะถือว่าเขาชนะแล้วเขาจะอยู่ต่อแต่ถ้าเขาขึ้นไม่ได้แล้วในพื้นที่ก็แพ้ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้เขาจะอยู่ไม่ได้นั่นคือเป้าหมายของเราเป้าหมายเราคือเอาคุณเซ็นออกจากตำแหน่งให้เขาหมดสภาพไปจะทำยังไงให้เขาแพ้ทางการศึกก็คือการลบใช่ไหมกับสงครามก็คือการขึ้น UN เพราะฉะนั้นต้องทำ2อย่างควบคู่กันไปยังยืนยันตรงนั้นใช่ซึ่งตรงเนี้ยผมก็เบื่อเหมือนกันนะก็คือท่านนายกบอกว่าโอเคเราจะไม่มีสันติภาพแล้วอะไรต่อไม่แล้วก็บอกว่าให้หยุดเรื่องของปฏิญญาไว้ชั่วคราวพอหยุดชั่วคราวปั๊บกัมพูชายกกำลังเข้ามาเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องฟ้องชาวโลกช่วงนี้จริงก็ก่อนหน้านี้ฟ้องว่ากัมพูชาเนี่ยบุกเข้ามานู่นนี่นั่นเอา2 กรณีนะกรณีทหารโดนยิงวันนั้นคุณต้องโวยแล้วคุณยิงทหารไทยทำไมคุณจะลุกลามแล้วใช่ไหมเรื่องนี้ต้องพูดก่อนไม่ได้พูดใช่ไหม
เดือนที่11วันซืนจะมาคุณต้องพูดก่อนเลยเฮ้ยเดือนที่11นี้เป็นอาวุธที่ยิงโดนประชาชนคราวที่แล้วเอามาทำไมแล้วเสร็จแล้วคุณเซนประกาศว่าผมไม่ได้สั่งไอ้คุณมาลีบอกว่าไม่มีเช้าแล้วขึ้นยิงเลยอ้าวคุณเซนคุณโกหกหมดเท็จมาลีคุณไม่น่าเชื่อถือกัมพูชาเป็นประเทศไม่น่าเชื่อถือทั่วโลกอย่าเชื่อเขาแล้ววันนี้เราจะสบายมากในการจัดการจริงไหมโอเคเดี๋ยวคงได้พูดคุยเพิ่มเติมนะท่านกนกเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับสิ่งที่เสนงพูดไหมครับหรือว่ามีความคิดยังไงกับประเด็นที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดบอกว่าเนี่ยยกมันง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะยกโทรศัพท์แล้วคุยแล้วสามารถที่จะยุติสงครามได้มันเขาต้องทำอยู่แล้วเพราะเขาต้องการที่จะแสดงออกว่าเขาสามารถที่จะสร้างสันติภาพในโลกนี้ได้นะครับแล้วเขาก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าในฐานะที่เขาเป็นพยานเนี่ยเราไม่เคยใช้ให้เกิดประโยชน์เช่นนะเมื่อเขมรเขาลุกลามขึ้นมานะครับเขาวางทุ่นระเบิดขึ้นมาทำไมเราไม่ชี้แจงข้อเท็จจริงกับเขาโดยตรงเราก็ต้องบอกเขาดิปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากเขมรนะที่ขึ้นมาแล้วมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะต้องการสันติภาพเนี่ยตามปฏิญญาที่คุณมาเซ็นเป็นพยานเนี่ยคุณต้องไปห้ามเขมรไปบอกเขมรนะคุณทำได้ไหมล่ะถ้าคุณทำได้เกิดสันติภาพเนี่ยไม่มีใครทำคือโยนกลับไปให้ประธานาธิบดี ใช่ไง ชอบเป็นคนทำใช่ไงในฐานะเขาเป็นพยานไงนะเป็นพยานคุณต้องการคุณอยากมีสันติภาพใช่ไหมถ้าคุณอยากมีสันติภาพคุณต้องทำนะครับแต่มันก็จะเกิดคำถามบางคนก็ถามว่าจริงๆโทษนะฮะด้วยความเคารพนะครับบอกว่าอเมริกาก็ไม่ใช่พ่อเรานี่ทำไมจะต้องไปฟ้องเขาทำไมต้องไปบอกเขาไปรายงานเขาทุกอย่างถ้าใช้เขาให้เกิดประโยชน์โอเคอันนี้ต่างกันแล้วนะต่างกันนะใช้เขาให้เกิดประโยชน์มันต่างกัน ใช่ไงแล้วประโยชน์ยังไงเพราะเขาอยู่ที่UNSCก็เป็นสมาชิกถาวรหนึ่งในสมาชิกใช่ถาวรแล้วยังมีเรื่องสแกมเมอร์อีกก็ได้สหราชอาณาจักรอีก2ประเทศเลยนะที่จะยันคุณเสร็จไม่ได้ดังนั้นต้องใช้ประโยชน์กับเขาแต่เราไปบอกเรายุติไว้ชั่วคราวเสร็จเลยกัมพูชาเข้าได้เลยเห็นไหมนั่นเราเสียศูนย์ตรงนั้นแต่โอเคถึงแม้ว่าจะหยุดชั่วคราวแต่กัมพูชามาเราก็ต้องฟ้องซึ่งเราก็ไม่ฟ้องจนเกิดเรื่องไงเราไม่ฟ้องเราฟ้องช้าฝ่ายการเมืองไม่ได้ช่วยทหารเลยคุณช่วยทหารหน่อยทหารเขาสู้จะตายแล้วคุณไปช่วยเขาหน่อยโอเคต้องแยกกันนะฝั่งของทหารแน่นอนทำหน้าที่ปกป้องประเทศท่านก็ต้องเสียสละแล้วก็มีทหารกล้าของเราต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ในการยันไปก่อนแต่คุณต้องสร้างความชอบธรรมให้ทางการใช้กำลังคุณต้องสร้างขึ้นมาการสร้างความชอบธรรมต้องฝ่ายการเมืองแล้วก็การรับรู้จากต่างประเทศนั่นสำคัญที่สุดมันกลายเป็นว่าจริงๆมันคือผูกกันใช่มันเป็นคนละเรื่องเดียวกันถูกต้องไหมฮะทหารก็ต้องดำเนินการยันตรงนี้ไปและการเมืองก็จะต้องรุกคืบบนเวทีโลกใครต้องคอนโทรลนายกรัฐมนตรีที่จะต้องคุมทั้งหมดไม่ใช่ว่าให้ทหารทำ100%เอาไปเลยทำเต็มที่ มันไม่ใช่นะเพราะมันนอกเหนือจากทหารเขาลบนะแต่ให้ความชอบธรรมแต่ที่เสนงว่าเนี่ยรัฐบาลต้องสร้างด้วยนะครับมันตั้งแต่ที่เขายิงวันที่7แล้วที่เขายิงมาลีเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงเลยใช่ไหมเราก็ทำไมไม่บอกอ่ะถ้าคุณไม่ยิงมาแล้วลูกน้องผมเจ็บได้ไงเสร็จแล้วเนี่ยการยิงนะใช้ปืนเล็กยิงใช่ไหมครับใช้ปืนเล็กยิงเนี่ยจุดที่เขาอยู่นะในดินแดนเขานะมันต่ำกว่าเรา20 เมตรมันต่ำนั้นเพราะฉะนั้นเขายิงจากข้างล่างไม่ได้เขาขึ้นมาข้างบนแล้วเขาถึงมายิงเรานั่นคือลุกรานนี่ไงมาถึงจุดที่ทหารเราโดนยิงใช่ตรงอกนะวันแรกแล้ววันที่7ที่ต้องพูดแต่วันแรกแล้วว่าคุณลุกรานเราคุณยิงทหารเราพูดแล้วให้มันเป็นข่าวดังๆคุณอยู่ถึง2 วันเงียบอยู่2 วันน่ะแล้วกลายเป็นว่าพอเป็นข่าวก็คือว่าเรา launch air strike ใส่ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วใช่มัน golden opportunity ตรงนั้นมันข้ามเดียวเลยโอ้โหนั้นสุดยอดถ้าเล่นได้นะทุกชาติเขาจะมองแล้วก็จะมองว่าคุณ air strike เลยสมควรเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมขอทวนอีกนิดนึงนะฮะก็คือจุดที่ทหารที่เราโดนยิงคือจริงๆเขาอยู่ข้างล่างเราเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่640ที่มีม้าทองที่เรายิงนั่นแหละนั่นคือฐานบก.พันเขานะครับเราอยู่ข้างบน666ห่างกัน20พลานหิน8 ก้อนนะครับเพราะฉะนั้นเขาต่ำ20 เมตรเขาจะยิงด้วยปืนเล็กได้ไงมาถูกทหารเราเขาต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่เขาลุกลามแล้วไงโอเคผมเริ่มเห็นภาพคุณผู้ชมคิดภาพตามนั่นหมายความว่าถ้าสมมติเขาอยู่ข้างล่างต่ำกว่าเราถ้าเขาจะยิงขึ้นมาไม่ถูกยังไงล่ะแสดงว่าตัวเขาเองก็ต้องขึ้นมาที่
แม้ให้ทหารไปยืนตรงเลชนะเขาเรียกอะไรนะตรงชะง่อนนะก็ยังยิงไม่โดนหน้าอกนะมันยิงเข้าตรงหน้าอกยิงตรง แสดงว่าเขาต้องขึ้นมาแล้วเขาอยู่ในราบเดียวกัน ใช่ แค่นั้นแหละ แล้วก็ต้องเป็นพลซุ่มยิงถึงจะแม่นขนาดนั้น แล้วตรงนี้อะไรรู้ไหม ใหญ่ ถ้าทำได้แล้วบอกลูกหลานนะกัมพูชาไปไม่เป็นเลยนะ ถ้าเล่นเป็นเนี่ยโหมันสุดยอดเลยเราเล่นอะไรได้เยอะแยะเลยไม่เล่นไม่เป็น โอ้ต้องใช้คำนี้เซโนเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น หรือว่า ผมยังพูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เป็นณวินาทีนี้ก็ยังไม่เป็นอยู่หลายเรื่องด้วย อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ตอนต้นรายการนะฮะนี่คือเป็นความคิดเห็นของต้องใช้คำว่าอดีตทหารที่ผ่านนะผ่านการเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้มามีประสบการณ์นะครับในการวิเคราะห์อย่างที่บอกเราไม่ได้มีการด้อยค่าใดทั้งสิ้นนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าอันเนี้ยคือจากมุมมองของคนที่มองข้างนอกเข้าไปว่าเฮ้ย มองว่าเสียโอกาสไปพูดง่ายๆโกลเด้นไทม์อะสีย โอ ไป เคถ้าเสียโอกาสไปแล้วตอนนี้ สร้า ยัง ใหม่เดี๋ยวสร้างใหม่ ตอนนี้ยังทำอะไร ยั ได้ พ บ้า อง ค ได้ รับ ยังพอได้ ถ้าอย่างนี้ถ้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าใจว่าน่าจะมีการผมไม่แน่ใจว่าโทรมาหาท่านอนุทินหรือยังนะครับแต่ถ้าโทรมาก็น่าจะเป็นช่วงคืนนี่แหละฮะถ้าโทรมา ถ้าโทรมานะ เราต้องกอดปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ให้แน่นเลย เราบอกเราถือตรงนี้นะ แต่เขาเนี่ยเล่นนู่นเล่นนี่เราไล่มาให้หมดเมื่อกี่อันอ๋อโดนัลด์ทรัมป์ก็มันเป็นอย่างนี้นจริง ๆ ตั้งแต่ยิงขึ้นมาอะไรต่างๆที่พี่กนกว่านะเขาจะได้รู้ไงว่าเกิดอย่างนี้ แล้วก็การลุกลานเขาเนี่ยก็มีความแย่คือจริงๆเนี่ยเขาแย่ด้วยปืนเล็กก่อนเพื่อให้เราได้ใช้อาวุธหนัก แล้วเราก็จะกลายว่าโจมตีแล้วเขาจะบอกโอ้ยเขาอ่อนแอเขาเป็นประเทศเล็กเขาโดนโจมตี แต่เขาเดินตามกฎหมายเดินตามไอ้ปฏิญาของทรัมป์เห็นไหมเขาเล่นเป็นเนี่ยคือประเด็นของเขาดังนั้นเราก็ต้องรีบบอกทรัมป์อย่าให้ทรัมป์ไปหลงฝ่ายนู้น ต้องเข้าใจคาแรคเตอร์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากสื่อต่างๆ จากการเป็นประธานาธิบดีรอบแรกนะครับจากคาแรคเตอร์ของเขาจนมาเป็นประธานาธิบดีรอบที่2เนี่ยเราจะเห็นถึงบุคลิกของเขาว่าเขาเป็นคนอะไรประมาณยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องของการเสียหน้าผมเคยพูดในประเด็นนี้นะฮะว่าท่านเป็นคนเสียหน้าไม่ได้นึกออกไหม ใช่ แล้วเขาต้องรู้สึกว่าเขาเป็นเบอร์เขารู้สึกว่าเขาเป็นเบอร์ 1ของโลก ก็เป็นอยู่แล้วล่ะแต่ ถูกต้องไหมฮะ แต่ว่าเราต้องเกาะเขาเราบอกเฮ้ย นี่ไงฮะ เรายืนกับคุณนะเราอยู่กับคุณ ไม่ใช่ไปบอกว่าไอ้ปฏิญญานี่เราทิ้งก็ได้ไม่สนใจโดนเอาไอ้ทำไม่ใช่พ่อเนี่ยคุณยุ่งคุณจะมีปัญหา ท่านกนกคิดแบบนี้หรือเปล่าฮะ ใช่ เหมือนกัน เรา เลยเหรอฮะ เราต้องเอาเหตุการณ์เนี่ยเรื่องจริงๆอะไปถามเขาเลยบอกว่าตามมา20 เมตรจะยิงได้ยังไงถ้าไม่ขึ้นมานะฮะ แต่ไอ้ปฏิญญานี่เราควรจะยึดไว้ใช่ไหมฮะ ใช่ไงเราก็ต้องยึดไว้ Declaration เนี่ยที่เขาเซ็นเนี่ย ใช้ให้เกิดประโยชน์นะเขาเป็นพยานอยู่แล้ว เราเอาเขามาใช้ดูสิ โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามีการโทรศัพท์จริง ๆ อย่างที่ท่านเสโนบอกว่าสิ่งที่เราต้องพูดสิ่งที่ท่านอนุทินต้องพูดก็คือฟ้องเลย ใช่ บอกว่านี่คือเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใช่ ก็ไล่ เริ่ม ทำแบบนี้เลย จากอย่างนี้แล้วก็ถามเขาด้วย ว่าถ้าอยู่ต่ำกว่า20 เมตรยิงได้ไง แต่โทษทีจะไม่รู้เรื่องวิทย์ก็วิธีนะคงไม่กล้าถามขนาดนั้นแต่สุดท้ายคือกอดไว้แล้วบอกเขาลูกหลานแล้วไล่เหตุการณ์ให้ครบแต่อย่าไปโยนทิ้งแล้วบอกเราแน่เราได้อย่า งั้นถ้าการโทรมาครั้งนี้ท่านสองท่านคิดว่าจะสามารถที่จะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายแล้วก็ยุติได้ คน ไหม กลัวอยู่เรื่องเดียว เรื่อง คือถ้าทำมาแล้วจะหยุดยิงไหมทำให้ตัวเราเสียเปรียบกัมพูชาไม่จำเป็น ช่วงเนี้ยมันต่างจากช่วงที่แล้ว เรายิงไปคุยไปได้ เราพูดได้ เพราะว่าเขาลุกลานเราโดนโจมตีเราจำเป็นต้องจัดการแล้วคราวที่แล้วเนี่ยอะไรก็ดีหมดแล้ว อยู่ดีๆก็มาเล่นเราอีก แสดงว่าเราไม่ปลอดภัยดังนั้นจึงขออนุญาตทำนะ ขอใช้กำลังอาวุธ แล้วจะจบเร็วด้วยนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกจะยืดเยื้อเดี๋ยวเราจะจบเร็วเพราะจริงๆก็มันก็จะจบเร็วอยู่แล้วกัมพูชาไม่มีอาวุธเหลือเท่าไหร่หรอกทำดีๆเนี่ยจบภายใน10 วันก็จบแล้ว ท่านเห็นด้วยไหมฮะในประเด็นนี้ว่าถ้าโทรมาจริง ๆ แล้วเราบอกเขาว่านี่คือ1 2 3 4แล้วมันจะสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้ไหมครับ ได้ พลโทกนก เราก็ต้องบอกเขานะครับ นี่คือการสร้างความชอบธรรมที่เราจะทำต่อไปนะครับ เราทำจะออกมาเฮ้ยสบาย ผมโทรแล้วเดี๋ยวเรียบร้อย ระหว่างนั้นก็ยิงไปก่อนที่ก่อนจะเรียบร้อยจริงยิงไปก่อนคราวที่แล้วนี่ไม่ได้คุยกันระหว่างฝ่ายการเมืองกับทหารเหลือแค่6 ชั่วโมง จริง ๆ คุณคุยกันเขาบอก48 ชั่วโมงคุณก็บอกไปเท่าไหร่บอกไปพัก50 ชั่วโมง ต่อ แล้ว ร พ อ อง ไปต่อรองกันเสร็จเหลือ36 ชั่วโมงเราก็ยังชนะอยู่ดี แต่นี่ไม่คุยกันคราวที่แล้วเอาตอนนี้ผมให้เวลาเยอะเลย ไม่ต้องหยุดยิงครับบอกไปเลยผมบอกรัฐบาลเลยนะยิงไปเถอะแล้วบอกว่าเดี๋ยวก็จะจบแล้วบอกทำว่ากำลังจะจบเราจะเดินตามนี้จบ อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางกองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่2นะครับว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองนะฮะ 7:15 น.ทหารกัมพูชาได้ระดมยิงจรวด BM-21 เข้ามายังพื้นที่อำเภอพนมดงรักอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคุณผู้ชมครับส่งผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนฮะ
ในวงกว้างเลยนะครับเขายิงมารวมกว่า50 นัดนะฮะโดยตรวจพบว่ามีกระสุนตกบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลพนมดงรักอันนี้เรื่องใหญ่มากนะเพราะจริงๆคือโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นกฎของสากลโลกเลยนะว่าเขาไม่ไปพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งภายหลังเกิดเหตุหน่วยทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งอพยพผู้ป่วยนะฮะเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และประชาชนพลเรือนทั้งหมดเข้าสู่พื้นที่กำบังเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมจะแก้นะฝ่ายหน่วยการไอ้เรื่องนี้สนุกเพราะวันก่อนที่เขาจะยิงเนี่ยมีข่าวแล้วว่าเขาจะยกเขาจะเอา BM-21 มาแล้วทางกองทัพคอนเฟิร์มแล้วจุดนั้นรัฐบาลต้องหยิบมาพูดเลยเฮ้ยคุณเอาเข้ามาได้ยังไง BM-21 เนี่ยเคยยิงประชาชนของเรา BM-21 ไม่นำวิถีเมื่อยิงมาแล้วเนี่ยจะต้องโดนใครก็ไม่รู้คุณอย่าใช้คุณเลิกใช้ถ้าคุณเอามาอีกผมไม่ยอมแล้วอีกวันรุ่งขึ้นก็มาไอ้ที่บอกไงคุณเซนโกหกมารีโกหกอะไรต่างๆแล้วเราก็เล่นตรงนี้ต่อเลยแล้วเราใช้ SR4 นั่นไหนก็พูดเลย SR4 เนี่ยเหมือนกับ BM-21 แต่ว่ามันพัฒนาแล้วมันยิงไปได้จำไม่ได้ละ40 หรือ 50 กิโลเมตรแล้วมันไกลกว่าโดยที่ค่อนข้างนำวิถีเดี๋ยวเขาจะมาบอกอีกว่าเราใช้แบบเดียวกันไม่ใช่คนละแบบอย่างนี้นะครับผมมีคำถามถ้าสมมุติเกิดเราไม่คุยเราไม่ฟังเรายังเดินหน้าตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวิรากูลท่านบอกไม่คุยไม่คุยละเรื่องสันติภาพเราจะดำเนินการแบบนี้ต่อไปถ้าเรายึดแนวทางนี้ซึ่งประชาชนหลายคนก็ตอนนี้แบ่งเป็น 2-3 ฝ่ายนะครับก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้ว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วให้มันจบที่รุ่นนี้ให้มันจบที่เราให้มันจบเลยทีเดียวประชาชนในพื้นที่ก็รู้สึกอย่างนั้นคิดอย่างนั้นนะครับถ้าเราเดินตามนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตคืออะไรผลดีผลร้ายเป็นยังไงเรามาวิเคราะห์กันมาถกกันนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology สวัสดีครับผมชัยพัฒน์ศรีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับก็อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนนะครับวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านพลโทกนกนะครับแล้วก็ท่านพลโทพงศกรนะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับอย่างนี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะบอกว่าจะโทรศัพท์มาอันนี้คือผมท้าความนิดนึงนะครับว่าเพื่อที่จะพูดคุยกันเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับแต่ในเวลาเดียวกันแน่นอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐอเมริกาก็ไม่ใช่พ่อของเราถูกต้องไหมครับเราเป็นอธิปไตยของเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามสิ่งที่เราคิดว่าสมควรที่จะทำเพราะเราถูกลุกรานมาตลอดและตอนนี้คือเราตอบโต้และตอบโต้ยังมีสัดส่วนยังได้สัดส่วนด้วยนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนว่าไม่เรื่องสันติภาพอย่าเพิ่งไปคุยวางไว้ก่อนขอจัดการอย่างเต็มที่ในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มีหลายคนเห็นด้วยว่าเอาสักทีเอาให้มันจบและถ้าสมมุติเกิดเรายึดแนวทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือหลายคนก็มองเห็นตรงกันว่ากำลังของกัมพูชาจะค่อยๆถอยลงไปเรื่อยๆอาวุธท่านเสนงก็อาจจะพอรู้ว่าก็เริ่มจะหมดถูกต้องไหมครับหรือสัก1 ใน 3สัก1 ใน 3หรือเงินก็ค่อยๆล่อยหลอลงไปถูกต้องไหมครับเพราะเราไปบอมคาสิโนนะเป็นแหล่งเก็บซ่อนอาวุธหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแบบพวก call center มันก็กลายเป็นว่าเขาไม่สามารถปฏิบัติการที่จะเอาเงินเทาเข้ามาจุนเจือการสู้รบครั้งนี้ได้ถ้าเราใช้แนวทางนี้ไปเรื่อยๆล่ะครับก็สุดท้ายเขาก็ต้องยกมือไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้แบบนี้ได้ไหมได้ฮะแต่ให้เร็วหน่อยยังไงครับให้เร็วหน่อยก็คือว่าการปฏิบัติการทางทหารของเราเนี่ยนะครับอย่าไปคอยเป็นการตอบโต้เขาให้ดำเนินการตามแผนของเรา
ในปัจจุบันเนี่ยเรามีแผนอะไรที่จะทำอะไรตรงไหน เราทำไปเลยทำให้มันจบให้เสร็จ อย่าไปคอย เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสนะครับ ก็คือใช้โอกาสตรงนี้แหละ ใช่ จัดการให้เต็มที่ ใช่ ให้มันเบ็ดเสร็จแล้วครบจบในเวลาเดียว ใช่ใช่ เสนาธิการทหารก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันว่าจะต้องทำให้กัมพูชา สิ้นสภาพ สิ้นสภาพคือไม่มีแรงที่จะฮึดกลับมาสู้เราได้อีก ครับ ต้องถึงจุดนั้น ใช่ ซึ่งท่านนกนกคิดว่าตรงนี้ก็คือโอกาสที่จะทำให้ถึงจุดนั้น ถูกต้อง และควรจะทำด้วย ควรจะทำด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดการรบเฉพาะด้านทัพสองด้านทัพหนึ่งก็มี ด้านกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดก็มี ทั้ง3ด้านเรามีหมดเรามีหมดถามว่าเขมรซึ่งมีกำลังน้อยกว่าเราเนี่ย ครับ เขาต้องพะวักพะวงในการที่จะป้องกันต่อสู้กับเราทั้ง3ด้าน มันเป็นโอกาสอันดีแล้ว เลือกซะเลือกที่จะท โอเค ำในสิ่งที่เราต้องการ อ่ะเสนงคิดไงครับประเด็นนี้ ผมมองแยก อืม คือตอนนี้เรารบอยู่ที่บริเวณแนวปะทะพูดง่ายๆ ครับ ไม่เกิน 40 กิโลอะ ครับ วนอยู่แถวเนี้ยแต่ถ้าจะบอกว่าให้เขาหมดขีดความสามารถในการรบต่อไปเนี่ยคือต้องลึกเข้าไป ทั้งยุทธบริเวณก็วิธีการคือนับตามอาวุธยิงระยะไกลคอมพีเอสเอล03กับ130 ตีซะ110 กิโลเมตรในยุทธบริเวณเขตหน้าเขตหลัง เราลบแค่เขตหน้าครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะไปลบเขตหลังได้ยังไง เขตหลังถ้ายังไม่มีคำว่ามันมีคำ3 คำนะมีคำ immense มีคำว่า necessity แล้วก็proportionate immense คือมันร้ายกาจรุนแรงเบบี้11อะไรเงี้ยไอ้สำคัญคือ necessity ก็คือว่าคุณไม่มีทางเลือกอื่นอ่ะ necessity คำว่า คุณมีความจำ ความจำเป็ เป็น นต้องจัดการ แล้วถามว่าเอาแล้วคุณไม่เจรจาล่ะเนี่ยคุณจะเจอจุดนี้ทำให้คุณไม่สามารถยิงเข้าไปได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณยิงไปปั๊บเนี่ยคุณผิดกฎสงครามเลยเขาถึงบอกว่าเราต้องลบเพื่อป้องกันตัวเองสังเกตมันมาตรา 51 ใช้ ROE ยิงมาแล้วเราก็ถล่มแรงจริง แต่ว่าอยู่ในเขต ผมต้องการลึกเข้าไป เพื่อจัดการให้หมดไอ้ตรงนี้สิจะหมดขีดความสามารถจริง ๆ แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราบอกเราเดินแนวทางสันติ แล้วกัมพูชาไม่เดิน เราบอกเราไม่มีทางเลือก necessity แล้ว โอเค จึงจำเป็น จำเป็นที่จะต้องทำ ใช่เพราะมันอันตรายเพราะอันตรายปั๊บปุชเนงไงเอาไม่ไหวอันตรายมากขอกวาดทั้งหมดพิซซ่า03อยู่ตั้งไกล100 กว่ากิโล คุณยิงอยู่แถวนี้มันยังอยู่คุณต้องจัดการให้หมดอะไรเงี้ยพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าผมสรุปที่เสนงพูดคือ ไม่ใช่บอกว่าเราไม่ดำเนินการตามยุทธวิธีของเรา เพียงแต่เราต้องมีความชอบธรรมในการที่เราจะไปจัดการลึกกว่าที่มันเป็นอยู่ จ ณ ริง ตอน ๆ ทั้ง นี้ หมดมีบัญชีเป้าหมายอยู่แล้วกองทัพก็มีเป้าหมายหมดแล้ว แต่ว่าเมื่อไล่ตามกฎสงครามเนี่ยคุณขยับจากตรงนี้ไปไม่ได้ไงมันติด การจะติด กฎสงครามงั้นผมถามนิดนึงฮะแล้วกัมพูชาเขาทำตามกฎสงครามหรือเปล่าฮะที่เขาทำกับเราเขาทำตามกฎต่างๆ ที่มันมีในสากลโลกหรือเปล่า คือเขาจะทำไม่ทำเราไม่ต้องสนใจ สนใจก็คือว่าเราจะจัดการเขาได้ยังไง ถ้าเราจัดการไม่ถูกต้องปั๊บคุณจะกดเรื่องอื่นซึ่งกัมพูชาเขาเป็นประเทศอะไรนะ ประเทศสแกมเมอร์แล้วเขาไม่สนใจขนาดนั้นน่ะของเรามันไม่เหมือนกัน เราต้องค้าขายต่ออะไรต่างเขาเป็นพวกอาชญากรคนละคือเราเป็นคนปกติคุยกับโจรน่ะโจรก็ไม่สนใจหรอกใช่ไหมแต่เราเนี่ยยังต้องสนใจตัวเองอยู่ว่าจะจัดการยังไงกับเขาจะจัดการเอาโจรเข้าคุกไปหรือว่าหลอกให้เขาวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วเรายิงซะทั้งหมดนี้ต้องเป็นเกมดังนั้นการจะสร้างเกมได้ก็ต้องเดินแนวทางสันติภาพก่อนบทที่บอกว่าต้องกอดทรัมป์ไว้ก่อน เราทำก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่คนดีเนี่ยเอาว่าไปตรงนั้นแหละเราเล่นได้เลยตั้งหากเราต้องสร้างเกมนี้ก่อน นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเอาสหรัฐเป็นคนไฟเขียวให้เหรอฮะในการ มันไม่จำเป็นต้องไฟ ที่ราจะ เขียวเขายืนอยู่ตามปฏิญญานี่แหละแล้วสหรัฐเขาจะกันฮุนเซนไม่ขึ้นไปสหประชาชาติ อ๋อคือการไม่ให้ขึ้นไปสหประชาชาติ คุณเซนเขาไม่สนใจคนของเขาจะเสียชีวิตแค่ไหนอาวุธจะเสียหายเท่าไหร่เขาขอขึ้นไปสหประชาชาติแล้วสหประชาชาติบอกว่าคุยทวิภาคีไม่สำเร็จ ดังนั้นขอมีมติให้เราให้ไปศาลโลก ขอแค่นั้น คนจะเสียหายอะไรต่างเขาไม่สน เขาขอแค่นั้น แค่นั้น หมายถึง จริงๆ กัมพูชากำลังขอ แล้วศาลประสาทหนึ่งพื้นที่เขาก็ไม่ต้องการ เพราะขึ้นในศาลอาญาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยศาลประสาทหนึ่งพื้นที่เนี่ยเราไม่ไปอยู่แล้ว ดังนั้นเขาไม่มีทางตัดสินให้เป็นของกัมพูชาอยู่แล้วไอ้นั่นเป็นแค่เกมเขาต้องการแค่ตรงนี้เขาจะได้รักษาบัลลังก์เขาได้ เราก็อยากให้เขารักษาได้เราต้องโค่นเขาให้ได้ การจะโค่นก็คือคุณแพ้สงครามกับเรา แพ้ทั้งศึกแพ้ทั้งสงคราม นั่นคือวิธีการของเรา มันเป็นวิธีเดียวหรือเปล่าฮะท่านกนกครับว่าทุกอย่างมันจะจบลงได้คือต้องโค่นฮุนเซนให้ได้ ก็ ถ้าฮุนเซนยังอยู่ในอำนาจ ฮ
คุณ ก็ เซน จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย คุณเซนเขาเป็นหลัก 40 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาครองอำนาจมาตลอดนะครับ แล้วก็อำนาจบารมีในการควบคุมกองทัพเขานะครับเขาคุมมาแม้แต่ไอกองพล BHQ ของเขาเนี่ย ๆครับ เป็นกองพลที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของเขา บ้านเขาก็อยู่ในนั้น เซฟเฮาส์เขาอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นนี่คืออำนาจของเขาที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน แล้วเขาสามารถที่จะชักจูงคนกัมพูชาให้เกียรติไทยด้วยการลบด้วยการทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่เขาทำอยู่ เพราะฉะนั้นคนกัมพูชาเนี่ยหลายส่วนเกลียดคนไทยนะครับ นี่คือวุนเซน เพราะจากการที่เขาสร้าง ทุกอย่าง จริงๆก็สร้างมา ไป ก่อน รั แล้ว แก นะ เขา ตั้งแต่เคลมแล้ว ตั้งแต่เคลมก็มันจะคือเป็นคนชั้นนำเขาเลยที่เขาออกชักจูงให้คนกัมพูชาเดินตามเรื่องเคลมไล่มาเลยเสื้อผ้าเขาเล่นเป็นระบบตั้งนานแล้วก่อนจะจัดการกับประเทศไทย ข้อยากอีกข้อหนึ่งนะครับเท่าที่เราติดตามข่าวมาก็คือทางด้านของกัมพูชาเนี่ยใช้ประชาชนคนทั่วไปเป็นโล่มนุษย์ในการสู้รบทุกๆครั้ง ครับ ครั้งก่อนก็ใช่ครั้งนี้ก็ใช่เหมือนเอาชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโหน่เนี่ยต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่ได้มีปัญหากับพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาโดยตรงนะฮะ ครับ แต่มันเป็นเรื่องของรัฐบาลคุณ เรื่องของผู้นำคุณ ใช่ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีชาวกัมพูชาที่เป็นชาวบ้านเนี่ยถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ ใช่ และตรงเนี้ยมันเป็นจุดยากลำบากหรือเปล่าสำหรับ ทหารใช่ ท ไหม หารไทยที่ถ้าคิดจะปฏิบัติการจริงๆกลายเป็นว่าไปฝังตัวอยู่ในหมู่บ้านบ้างแหละเอาโรงเรียนมาโรงเรียนมันเอามาเป็นที่ตั้งเป็นฐานตั้งแบบนี่คือคำถามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้า มีคลิปของชาวกัมพูชาที่ออกมาตัดพ้อเหมือนกันนะฮะตัดพ้อรัฐบาลตัวเองตัดพ้อทหารตัวเองด้วยนะครับ โมโห จะเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ มันมีคลิป และนี่ก็คือเครื่องปั่นที่มีเสียงเงียบมากนะครับ Silent Pro จาก Seeker Electric ครับ เรามาเริ่มทำนมแอลมอนด์กันเลยนะครับ แค่ใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ เติมน้ำนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันการทำงานได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เครื่องปั่นเครื่องนี้นะครับทำงานด้วยระบบดิจิตอลนะครับ สามารถตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าได้นะครับ โถมีขนาดใหญ่สามารถปั่นทีเดียวได้หลายแก้วเลยนะครับ มั่นใจในเรื่องของความสะอาดทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ ปั่นได้สารพัดเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนหรือเย็นก็สามารถทำได้ครับ อย่างซุปหรืออาหารเด็กนะครับ แค่ใส่วัตถุดิบลงไปแล้วตั้งโปรแกรมนะครับ ก็สามารถไปดูแลเด็กๆต่อได้เลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เนื้อซุปแบบนี้เลยนะทำอาหารพร้อมเสิร์ฟได้อีกหลากหลายเมนู และที่สำคัญนะครับ เครื่องปั่นนี้นะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Silent Pro นะครับ ลดเสียงรบกวนถึง 2 เท่า ใบมีดใหญ่ ปั่นได้ละเอียด ทำความสะอาดง่ายกับ Quick Clean Function ครับ ตัวเครื่องนะครับ มีระบบเซฟตี้นะครับ จะทำงานเมื่อโถอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและปิดสนิทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่น Silent Pro เครื่องนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงนะฮะยังอยู่กับท่านพลโทพงศกรและพลโทกนกนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับมีคลิปของสาวเป็นสาวกัมพูชาใช่ไหมฮะที่เหมือนออกมาตัดพ้อนะเกี่ยวกับเรื่องของทหารของกัมพูชาใช่ไหมมีไหมเดี๋ยวลองเปิดหน่อยฟังครับ ทหารไทยอยู่แนวหน้าปกป้องประชาชนของเขาเนาะผิดจากทหารกัมพูชาบ้านหนูเองหลบอยู่หลังประชาชนให้ประชาชนปกป้องทหารแต่เฮียนไทยនៅមុខការពារប្រជាពលរដ្ឋគេខុសពីទាហានខ្មែរយើងនៅក្រោយប្រជាជនឲ្យប្រជាជនปกป้องទាហានผิดกันเลยខុសគ្នាឆ្ងាយណាលោកអើយយល់นะ ผมว่ามีคนชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยนะฮะที่อาจจะรู้สึกแบบนี้นะฮะแต่เนื่องจากว่าเป็นซิงเกิลเกตเวย์เข้าไปที่ประเทศเขาในเรื่องการสื่อสารนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาบางส่วนที่เห็นภาพรวมจริงๆแล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทหารกัมพูชาต้องมาอยู่หลังประชาชน แล้ว ต่างกัน เวลายิงก็เอาไปยิงอยู่ในหมู่บ้าน รอบที่แล้วจะมีคลิปว่าประชาชนเขาไล่
พวกเอาไอ้จรวด BM-21 ไปอยู่ตรงหมู่บ้านเลยบอกไปไหนก็ไปอย่ามายิงแถวนี้ ถ้าอย่างนี้มันจะทำให้ปฏิบัติการของทหารไทยยากลำบากหรือเปล่าฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่แฝงตัวในชุมชนถูกต้องไหมฮะแล้วเอาทหารเอาอาวุธไปตั้งฐานอยู่ในปะปนกับประชาชนคนทั่วไปอ่ะ อันนี้ก็เรียนทางฝ่ายกองทัพไปเลยนะครับแล้วควรจะเขียนเป็นข้อแนะนำไว้ในคำแนะนำในการประสานในข้อ 4 การช่วยรบอ่ะข้อสุดท้ายเขียนให้หมดเลยว่า เราจะดูอนุสัญญาเจนีวาไงแล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ว่าเราโจมตีประชาชนหรือเปล่า วิธีการก็คือคุณต้องมีภาพก่อนถ้ามีภาพก่อนแล้วคุณโจมตีไปโดยที่สมมติว่าประชาชนกับปืนอยู่ตรงเนี้ยคุณอยู่โจมตีข้างปืนเรายิงแม่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วประชาชนเนี่ยแล้วที่อย่างกองทัพเรือก็ทำเขาก็บอกว่าโอเคกองกำลังจันทบุรีตราดนะเราจะโจมตีสะพานนี้เพื่อตัดการส่งกำลังบำรุงเพราะตัดได้แล้วทั้งไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะโดนจับอยู่แล้วมันไปไหนไม่รอดเขาบอกว่าให้เวลา3 ชั่วโมงทำแบบนี้ไงแล้วก็เตือนก่อนบอกก่อนพอทำทุกอย่างมันมีความจำเป็นปั๊บคุณเล่นเต็มที่เลยท่านกนกคิดไงครับวิธีการเราต้องเป็นไงใช่เห็นด้วยครับเหมือนที่ทางทหารเรือก็ทำเพราะตอนนี้เขาก็แจ้งแล้วว่าเขาจะทำลายสะพานอันนั้นทางด้านจันทบุรีตราดผมมาว่าด้านทัพภาค 2มันก็จะมีสะพานที่เขาใช้ในการส่งกำลังเราก็ทำบ้างดินะครับเพราะฉะนั้นประกาศก่อนเลยว่าตรงนี้นะเราจะนี่นะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเพราะสะพานนี่มันเป็นเส้นทางที่เขาส่งกำลังเข้ามา เราก็ต้องตัดหรือตรงที่มีประชาชนอยู่ในหมู่บ้าน ประกาศหมู่บ้านนี้นี่อันตรายแล้วนะเราจะโจมตีตรงนี้คนในหมู่บ้านรีบไล่เลยเห็นป่ะเพราะฉะนั้นการสื่อสารไปเวทีโลกเนี่ยมันมีผลเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกับสื่อหลักฐานพวกนี้โดยเฉพาะกับสื่อต่างชาติด้วยนะครับซึ่งผมต้องขออนุญาตเปิดคลิปอันนี้นิดนึงนะครับเป็นการสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วผมฟังสัมภาษณ์ของท่านพูดภาษาอังกฤษนะตอบอัลจาซีราซึ่งเป็นสื่อตะวันออกกลางนะฮะสื่อใหญ่ของตะวันออกกลางพูดถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาและมีการถามท่านศรีศักดิ์บอกว่าทำไมไทยกัมพูชาต้องมารบกันนะครับท่านตอบดีมากนะผมชอบมากเลยนะฮะไปฟังท่านครับ Why are you two countries fighting? Well, we're fighting. Well, first of all, I want to say that Thailand did not start the clashes. The Cambodians were the first to fire, and right now the clashes are unfortunately continuing. But you see, before the present situation, we had, after the signing of the Kuala Lumpur Joint Declaration, which committed us to implement a number of measures to bring peace back to the relations between our two countries. You know, we were faced with an incident of new mines that were laid by the Cambodians, and our soldiers stepped on this mine. It was not just one incident, it was the 7th of a series of incidents. And so for us, you know, it demonstrates that the Cambodians have not lived up to their commitment under the joint declaration that we signed in Kuala Lumpur. And subsequent to that, they continue, you know, to create false narrative that Thailand is the aggressor, they are the smaller country, even though, you know, in fact, you know, we really, you know, have been trying to exercise self-restraint. And in this current situation, it was their side, the Cambodian side, which committed acts of provocation, which eventually, unfortunately, led to the current clashes. การตอบของท่านศรีศักดิ์ประโยคแรกเลย Thailand did not start คือเราไม่ได้เริ่มก่อนนะแล้วมีประโยคบอกว่า Cambodian were the first to fire อันนี้คือชัดเจนนะครับประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงก่อนใช่อันนี้คือสิ่งที่เราไม่ใช่แค่อัลจาซีรานะฮะท่านให้สัมภาษณ์หลายสื่อที่เป็นสื่อต่างชาติอย่างเงี้ยเป็นภาพที่อันนี้ดีมากเลยนะบอกเพื่อจะบอกว่าเขาลุกรานถูกแต่ในวันแรกเนี่ยเวลาแถลงอันแรกเลยของท่านนายกควรจะมีคำนี้บังเอิญไม่มีไงมันออกเป็นข่าวปั๊บเนี่ยมันจบแค่นั้นแล้วกัมพูชาก็เคลมเลยโอเคแต่ตอนนี้เราแก้ตัวได้แล้วจบท่านกนกเห็นด้วยครับว่าดีครับท่านสามารถที่จะชี้แจงแล้วก็นานาชาติเนี่ยที่เขาได้ยินเนี่ยเขาก็จะได้รับรู้รับทราบข้อเท็จจริงว่า
เขมรเนี่ยเขาเป็นยังไง นี่คือวิธีการในการสร้างความชอบธรรมบนเวทีโลกของเรา ใช่ ซึ่งทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องขอชื่นชม ทำเยอะๆ นะฮะ ทำเยอะ ทางฝั่งของรัฐบาลในนามของรัฐบาลไทยด้วยนะครับท่านศิริศักดิ์อย่างนี้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube ก็คือ Terro Digital Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News นะฮะไปพูดคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวมีคลิปเป็นคลิป Happy Birthday แหมดูไปแล้วมันมีหลายความรู้สึกนะคลิป Happy Birthday นี้นะฮะเดี๋ยวไปชมกันต่อในช่วงออนไลน์ขอบคุณทั้งสองท่านในทีวี สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ครับสวัสดีครับ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงฮะคุณผู้ชมในช่วงของออนไลน์นี้นะครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับท่านพลโทกนกเนตระคเวสนะท่านอดีตรองแม่ทัพภาคที่2และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับและท่านพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมที่ชมออนไลน์อยู่ณตอนนี้เรามีโหวตนะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตนิดนึงผมถามนะฮะคุณคิดว่าการสื่อสารภาครัฐต่อเหตุการณ์ไทยกัมพูชาเป็นอย่างไรชัดเจนพอใช้ควรปรับปรุงหรือไม่แน่ใจช่วยกันโหวตก็เข้ามาหน่อยนะครับเราเปิดโหวตได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงละ40 นาทีโหวตเข้ามาประมาณ 4,000 เกือบ 5,000 โหวตแล้วดูซิวันนี้ขอสัก10,000 โหวตได้ไหมอยากให้คุณผู้ชมช่วยสะท้อนกลับมาคุณผู้ชมเป็นกระจกสะท้อนที่ดีมากๆในหลายๆเรื่องนะท่านคิดเห็นอย่างไรกับการสื่อสารกับสถานการณ์ผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่วันเกิดเหตุตั้งแต่ครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ติดตามมาแล้วก็เรียนเชิญทั้งสองท่านแล้วก็นักวิชาการแล้วก็อดีตทหารหลายๆท่านที่มานั่งพูดคุยกันประเด็นของไทยกัมพูชามาเยอะแล้วเราก็ทำโหวตเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารของรัฐบาลเป็นช่วงๆ เป็นมาตลอด ครับ เหมือน มันก็จะมี ขึ้นๆลงๆ ขึ้นลงแต่ช่วงเนี้ยผมว่าช่วงนี้ดีขึ้นสำหรับภาครัฐในการสื่อสารออกมาผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมไม่ได้มีอคติหลายคุณผู้ชมบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าผมเนี่ยเป็นสีส้มเป็นพิธีกรสีส้ม โอ้ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ไม่รู้ หาว่าไปโจมตีรัฐบาล อาจจะเป็นแขกรับเชิญที่มาบางท่านที่บอกนี่ไงชอบเชิญคนนี้มามีแต่ส้มมีแต่ส้มมีแต่ส้ม เป็นไปได้ คือทีมงานของผมทำงานอย่างหนักพยายามเรียนเชิญภาครัฐ รัฐบาลพักนู้นพักนี้มาหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายท่านก็เจอกับความยากลำบาก แต่ก็มีบางท่านให้เกียรติมา อย่างเช่นท่านโฆษกรัฐบาลท่านก็เคยมา ตรงนี้ถูกต้องไหมครับท่านโฆษกพรรคต่างๆ ทั้งไม่ว่าทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยนะครับก็มาเราก็มาพูดคุย จุดประสงค์ของผมคือไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการเมืองนะฮะ ครับ เราเป็นสื่อไง เราก็อยากจะฟังว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรถูกต้องไหมครับ แต่พรรคเดียวที่ผมจะเข้าข้างก็คือประเทศชาติ พรรคประเทศไทย พรรคประเทศชาติใช่เลยครับ เนี่ยถ้าพลาดไปพวกพรรคประชาชนพลาดเลย ไม่พูดประชาชนไม่พูดประเทศ ประเทศชาติไหม ประเทศชาติ เลือกข้างคือเลือกประเทศชาติ ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยผมว่าผมจะไปพูดเข้าข้างกัมพูชาหรือไม่มีฮะเราคือประเทศชาติประเทศไทย แล้วก็แน่นอนผมเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้เราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ถูกต้อง ถูกต้องไหมฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่แน่ชัดอยู่แล้ว ว่าเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว แต่ในเวลาเดียวกันการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันก็คงห้ามเรื่องของความคิดเห็นมุมมองต่างๆ ของแต่ละคนไม่ได้ นี่คือสังคมประชาธิปไตยเราไม่ใช่ single command แบบฮุนเซนนะ แบบฮุนเซนนะครับ ที่ต้องล้างสมองแล้วคุณต้องคิดแบบนี้แบบเดียวไม่ใช่ แต่สุดท้ายผมก็ยังเคารพในการตัดสินใจของท่านอนุทินนะฮะท่านนายกรัฐมนตรี และผมก็บอกตอนที่ท่านขึ้นไปที่ไหนนะที่ตอนแรกที่เหยียบกับระเบิดขาที่7นะฮะแล้วท่านขึ้นไปที่ภูมะเขือใช่ไหมครับแล้วท่านขึ้นไปร้องเพลงชาติตรงนั้นน่ะผมยังบอกเลยเฮ้ยนี่เป็นภาพที่แบบสิ่งที่เรารอคอยแล้วผมยังชื่นชมท่านเลยว่าท่านขึ้นไปเนี่ยถูกต้องมันสร้างขวัญและกำลังใจหลายๆอย่างใช่ไหมครับอะไรที่เราตำหนิวิจารณ์ท่านมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ช่วยกันไง ช่วยกัน การวิจารณ์เป็นการช่วย แล้วก็ทั้งนี้ผมก็พูดชัดเจนว่าท่านเสียศักดิ์สง่างามบนเวทีคือตั้งแต่ที่ท่านไปพูดที่ UN ใช่ไหมฮะ ไปชี้แจงที่ UN แล้วท่านชัดเจนนะฮะอันนี้ท่านชัดเจนแล้วก็ท่านชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มกัมพูชา initiated this ใช่ conflict นี่หรอมันคือกัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อน ครับ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับแน่นอนเราก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไปว่าตกลงมันจะไปจบลงที่ตรงไหน การสื่อสารกับต่างชาติมีความสำคัญอย่างไร ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านก็ได้วิเคราะห์มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่เราต้องไม่หยุดทำถูกต้องไหมเสนงเราต้องทำต่อเนื่องทำต่อไปทางอย่างแข็งแกร่ง คือผมเสนอรัฐบาล ฮะ ไปอย่างนี้นะครับ
คือรัฐบาลนะบอกว่ามีอะไรเนี่ยไปทางกลาโหมกับทางกระทรวงต่างประเทศกลาโหมก็โอเคกับพูดเรื่องทหารกระทรวงต่างประเทศพูดเรื่องทูตพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศ แต่มันมีอีกกิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามก็คือเรื่องของการปฏิบัติการข่าวสาร หรือการสื่อไปกับพวกสื่อทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เลยเสนอว่านั่นคืออะไรนะท่านที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณนายกนะท่านโฆษกป่ะท่านโฆษกรัฐบาลโฆษกรัฐบาลใช่ไหมท่าน ที่ท่านสิริพงษ์ สิริพงษ์ ท่านเป็นหัวอีกขวดหนึ่งดีไหมเพราะท่านก็พูดออกให้สัมภาษณ์บ่อย ใช่ แต่อย่าเฉพาะตัวท่านทำเป็นกรุ๊ปเลย มีสื่อมวลชนของรัฐบาลส่วนหนึ่งMBT อะไรต่างแล้วแต่ช่อง 9 ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วย มาสร้างคอนเทนต์แล้วก็ยิงตรงข้อมูลให้เร็วเลย มันก็ที่ทางทหารเขารายงานแต่ข้อมูลตรงเห็นในพื้นที่แล้วก็ส่งเข้ามาเลยไอ้กัมพูชาทำงี้ส่งเข้ามาเราแพร่กระจายกัมพูชานี่แพร่กระจายเป็นภาษาอังกฤษ แล้วรับรองว่าสื่อต่างประเทศเขาก็จะมาเกี่ยวเขาจะมาเกี่ยวใช่ไหมแต่ตอนนี้เมื่อวันนี้หรือเมื่อวานนะวันนี้สินะวันนี้ที่ไปที่โรงพยาบาลที่โดนยิงโจนาธานเฮดมั้ง BBC ใช่ไหมทำไมเขาไปได้ทัพ 2เขาฉลาดเข้าไปไงรัฐบาลทำเป็นพูลเลย แล้วก็ช่วยเอาผู้สื่อข่าวสงครามนะบอกอย่าแค่โจนาธานเฮดก็ยังไปอยู่ที่ภาคพลเรือนไม่เอานู่นเลยไปอยู่ใกล้ๆแนวหน้าอย่าไปถึงข้างหน้านะอันตรายแต่ว่าใกล้ๆพวกนี้จะมีพวกอย่างแต่งสายเก่งนะใส่หมวกแบบคลั่งทหารน่ะแต่พวกนี้เขาเสี่ยงก็กล้าเสี่ยงเอาไปอยู่ตรงนั้น แล้วพอเราไปอยู่นั้นปั๊บเนี่ยฐานไทยจะทำตามกฎกับประทับเป๊ะเลยขณะที่กัมพูชาจะเละเทะแล้วเขาจะรายงานเฮ้ยประเทศไทยมันทำถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพอเราให้ลงไปตรงเขาก็จะบอกว่าประเทศไทยเปิดเผยโปร่งใสแล้วพอไปถามกัมพูชาให้เปิดกัมพูชาไม่เปิดเพราะเขาจะแกล้งเราจริงไหมใช่เขาก็สงสัยทำไมคุณไม่เปิดให้เราไปจะเริ่มมีปัญหาแล้วแล้วก็จะเริ่มมีพวกนี้มันไปอยู่ตามคอลัมน์ต่างๆเต็มไปหมดเลยสักพักเดียวไปไม่เป็นเห็นไหมดังนั้นต้องบอกท่านคุณสุริพงษ์ว่าผูซะเลยแล้วก็ส่งเอาเรียกว่าขอความร่วมมือจากผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะที่เป็นนักสื่อข่าวผู้สื่อข่าวสงครามลงในพื้นที่เลยข้อมูลให้ตรงเป๊ะแล้วไล่ตลอดมันสนุกมากสู้ด้วยข่าวสารเหมือนสมัยที่ไอซีนเอ็นเอฟเฟกต์จำได้ไหมเขาบอกว่าการสงครามเปลี่ยนไปเลยเพราะซีนเอ็นเอฟเฟกต์สมัยเมื่อไหร่20 ปีก่อนทำแบบเดียวกันเขาลุยมากเลยนะ ใช่ซีเอ็นลงพื้นที่ลงแบบโอ้โหไปด่านหน้าแล้วเราจะเห็นภาพแล้วทุกคนเห็นภาพว่าเวลาจะยิงเนี่ยเราจะมีภาพมาก่อนเราถึงยิงมีภาพตรงนี้มันเตรียมการจะยิงเราถึงยิงเขาภาพต่างๆที่อยู่ในจอไม่อยู่ในจอดูได้ไงอย่างยูเครนนะเขาถ่ายรูปมาเลยดูในจอเลยเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะกลายเป็นข้อมูลส่งไปข้างนอกแล้วเมื่อเขาอยู่กับเราทำไมเขาจะไม่เขียนให้เราพูดง่ายๆเลยเห็นท่านกนกมีอะไรจะเสริมไหมในประเด็นนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าทำนะครับแล้วมันเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นสมควรที่จะช่วยกันทำเพียงแต่ว่าวางระบบให้ดีความเร็วของข้อมูลที่จะเข้ามาอยู่ตรงจุดนั้นแล้วจะได้กระจายออกนะครับข้อมูลต้องแม่นยำใช่ไงเพราะข้อมูลเพราะความเร็วว่าเกิดเหตุปั๊บนะถ้ารายงานตามสายการบัญชามันก็จะช้าแต่มันต้องมีช่องที่ยิงมาตรงนี้โดยตรงแล้วคนทั้งโลกจะอยากตามอยากนั่งดูไลฟ์อยากรู้อยากไลฟ์สดนั่งดูไลฟ์สดแต่ประเด็นที่ตอนนี้เรากำลังมองไปข้างหน้านะครับคือผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารกล้านะครับนับตั้งแต่การปะทะกันนะรอบนี้นะฮะที่เริ่มขึ้นจนถึงปัจจุบันในฝ่ายไทยเราสูญเสียเหล่าทหารกล้าจากเหตุปะทะกัมพูชารวมทั้งหมด5นายด้วยกันนะครับเราก็ไม่อยากจะให้ตัวเลขนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทางกัมพูชาก็ใช้ทั้งอะไรนะโดนทิ้งระเบิดโดนพลีชีพอันนี้มันเปลี่ยนดิเมนชันเปลี่ยนวิธีการสู้รบเลยหรือเปล่าเขาโดยที่เราจะวิเคราะห์โดยที่ไม่เผยอะไรเยอะเกินไปนะท่านกนกเดี๋ยวเพราะจริงๆก็ทางกัมพูชาก็คงจะชมรายการเราอยู่เขาเริ่มใช้ตั้งแต่คราวที่แล้วเขาก็มีนะครับครั้งที่แล้วที่รบกัน5 วันนะแต่ว่าเขามีน้อยแต่ตอนนี้เขามีเยอะจะสังเกตว่าในห่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับจะมีโดรนของกัมพูชาเนี่ยมาบินที่ชายแดนและบางครั้งก็เข้ามาข้างในผมว่านี่คือการฝึกบังคับโดรนเพราะแต่เดิมเป็นคนที่จะบังคับโดรนเนี่ยจะเป็นพวก BHQ นะครับแต่นี้ว่าทำยังไงที่ว่าเขาจะกระจายพื้นที่ในการที่จะใช้โดรนเยอะขึ้นเขาก็ต้องเอาทหารประจำถิ่นมาฝึกใช้นะครับแล้วก็ถึงใช้คราวนี้จะเยอะพรุ่งนี้ผมก็ว่าก็คงจะต้องมีอีก
นะครับที่เขาใช้แบบดี แต่เรารับมือได้ ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเข้ามาเยอะเนี่ยนะครับการที่มันจะป้องกันสกัดกั้นอะไรเนี่ยมันยาก ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีภาพออกมาเมื่อวานว่าทหารเราก็จะไปยิงโดนเป็นตัวนะครับเห็นเขาบินมาก็ไปยิงตกผมว่าไอ้นี่มันทำได้อยู่แต่มันได้ผลน้อยจริงๆแล้วต้องไปกำจัดคนที่บังคับโดนคนที่บังคับโดนเขาจะไม่บังคับคนเดียวเขาต้องอยู่รวมกันนะครับเขาต้องมีแผนที่มีพื้นที่รับผิดชอบนะครับในการที่ทำงานของแต่ละคนนะครับนี่แหละไปหาตรงนั้นแล้วก็ไปทำลายตรงนั้นต้องหาให้เจอหัวใจของโดรนก็คือคนบังคับมันแหละใช่แล้วเขาจะรวมกันอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วมันจะแก้ปัญหาเรื่องโดรนได้แต่จะเห็นได้ไอ้โดรนพวกนี้มันปฏิโดนพาณิชย์โดนพาณิชย์นะโดนพาณิชย์ไม่ใช่โดนทหารหรอกโดนพาณิชย์ดังนั้นเนี่ยไม่ได้อะไรมากเพียงแต่มันติดไอ้ระเบิดได้แค่นั้นอ๋อเนี่ยโอ้โหเขายิงจนไหม้เลยอันนี้ไวรัลที่ญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นชอบกันมากเลยบอกทหารไทยมันยิงแม่นนักยิงถูกเลยยิงได้ยังไงเขาบอกยิงได้ยังไงอันนั้นดีกลายเป็นว่าทหารไทยเราเก่งใช้ได้ยิงไม่กี่นัดเองเนี่ยยิงได้กี่นัดปุ่ง3 คนอยู่3 คน3 นายแล้วก็แข่งกันว่าใครจะยิงได้นั่นแหละแล้วก็เฮ้พูดถึงภาษาญี่ปุ่นคือคนญี่ปุ่นพอเขามันไวรัลที่ญี่ปุ่นถูกต้องไหมฮะใช่แน่นอนก็ต้องมีการแปลภาษาเป็นภาษาต่างชาติคราวนี้วันนี้นะทางกองทัพภาคที่2พูดถึงการพูดภาษาต่างชาตินะครับกองทัพภาคที่2ได้จัดทำคลิปวิดีโอแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมครับแต่สิ่งที่นะครับเซอร์ไพรส์ขึ้นมาฝรั่งเศสก็คือภาษาฝรั่งเศสฮะฟังกันครับบอกมาคลองใช่ไหมBonjour à tous. Les combats se poursuivent le long de la frontière entre la Thaïlande et le Cambodge. La nuit dernière, les forces cambodgiennes ont attaqué près de Chongbuk et Chong An Ma dans Ubon Ratchathani en utilisant des drones et des roquettes. Nos troupes ont détruit une position anti-drone au sud de Chongchom et repoussant les soldats cambodgiens qui ont franchi la frontière près de Chong Rayi et Prasat Khana. Nous avons ouvert 696 abris temporaires et 75 abris spéciaux pour plus de 170 000 personnes déplacées dans Ubon Ratchathani, Sisaket, Surin et Buriram. La deuxième région de l'armée royale thaïlandaise continuera de soutenir la population et de protéger la souveraineté de la Thaïlande. Merci. Très bien. แต่ทั้งหมดแปลว่าอะไรแปลว่ากองทัพเขาก็จะเล่นแบบที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยคือเล่นสื่องั้นผมถามทั้งสองท่านทำไมถึงต้องเป็นภาษาฝรั่งเศสก่อนหน้านี้โอเคเราเคยได้ภาษาอังกฤษแล้วถูกต้องไหมแต่ทำไมครั้งนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสครับวิเคราะห์หน่อยความเห็นผมนะคือต้นฉบับของเจ้าอาณานิคมคือฝรั่งเศสเขาพูดสักครู่ไงสื่อสารไปมาครองใช่ไหมเพื่อจะบอกว่าลูกน้องคุณเป็นคนยังไงสิใช่ไหมแล้วภาษาอังกฤษมันมีเยอะอยู่แล้วฝรั่งเศสมันยังไม่ค่อยมีอันนี้ผมว่าตรงเป๊ะเลยแล้วถ้าทำไปเรื่อยๆนะมาครองก็จะรู้ว่าเราจะสนับสนุนประเทศนี้มันก็เป็นหนึ่งใน5 ชาติไอ้สมาชิกถาวร UNSC เราต้องเล่นทุกอย่างเพื่อสกัดฮุนเซนไม่ให้ไป UNSC นั่นคือการชนะสงครามแล้วต่อนิดหนึ่งในเมื่อกี้พูดเรื่องโดรนนี่เป็นฉากใหม่ของการรบยุคใหม่ต่อไปนี่จะใช้โดรนกันเยอะมากดังนั้นฐานไทยต้องเตรียมแต่ว่าเราใช้ระบบราชการมันช้ากว่าเขานิดหนึ่งของเขาซื้อได้เลยแต่ก็คราวที่แล้วเราก็ใช้นะโจมตีลงไปได้โดยใช้โดรนเขาเลยตามเขาก็มีประมาณ 3-4 พันลำของกัมพูชาเขาใช้ได้เร็วเพราะว่าเขาใช้เงินเทาซื้อเนี่ยฮะเงินจากสแกมเมอร์นั่นแหละเงินจากสแกมเมอร์ก็คือเงินเทาเงินดำแล้วเขาเป็นตลาดมืดผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะตลาดมืดเขาสามารถที่จะซื้อได้เป็นตลาดอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะแล้วเขาไม่เสียดายเงินด้วยเพราะเงินมันมาจากไหนเงินมาจากพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่โดนพวกสแกมเมอร์หลอกนะฮะนี่คือสิ่งที่มันรับไม่ได้แล้วเขาจะได้เขาเรียกว่าอาวุธใต้ดินด้วยบางชนิดที่ค่อนข้างร้ายแรงก็เห็นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เยอะหรอกมันแพงมันไม่ได้เยอะแต่ว่ามันก็อันตรายดังนั้นเราก็ต้องรีบจัดการเรื่องสแกมเมอร์จัดการฮุนเซนซะตามใดที่เขาอยู่เนี่ยประเทศไทยไม่ปลอดภัยที่บอกว่าจบเนี่ยนะคือฮุนเซนไม่อยู่ถึงจะจบจริงถึงจะจบท่านกนกคิดยังไงกับการสื่อสารภาษาฝรั่งเศสตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมอยากจะเสริมท่านเซนงไหมครับเป็นการปฏิบัติที่ดีรัฐบาลเอาไปทำด้วย
อันนี้จะ ไม่ใช่อย่าไปปล่อยระดับกองทัพภาคอย่างเดียวนะ ใช่ ท่านพูดไม่เยอะ แต่ว่าพอแต่ละคำที่ท่านพูดออกมานี่สะดุ้งเลย เอานะ เอาเรื่องจริง ทำอย่างที่เราเสนอคุณตั้งเป็นภูขึ้นมาจบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกนกเราจะบอกว่าไอ้ภาษาฝรั่งเศสแบบเนี้ยมันควรจะต้องออกมาจากฝั่งรัฐบาล ใช่ ก่อนเลย ไม่ว่าจะภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสหรือว่าจงหวนอะไรเงี้ยคือต้องออกมาแบบชัดเจน ชัดเจน จากรัฐบาล ใช่ รัฐบาลมีเขามีทรัพยากรคุณก็ เยอะ ปูซะ มี ปู เยอะ คนมาช่วย ทรัพยากร ขอให้ใครช่วยเยอะแยะไปหมดใครก็อยากช่วย กระทรวงการต่างประเทศมี มีอยู่แล้ว เยอะมากเนี่ยนะ ก็มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาจะพูดแบบการทูตไม่ได้คือเขาจะติดความเป็นการทูต ครับ เขาจะใช้ภาษาที่ไม่รุกเร้าอ่ะดังนั้น นิ่มนวล มันนิ่มนวลไป เอาเข้ามาคุยแล้วเขาพูดเรื่องที่เป็นทางการนะ แต่ที่ไม่เป็นทางการในที่จะเล่นมุกเล่นอะไรต่างๆหรือว่าจัดการคุณเซนเนี่ยต้องอีกพวกหนึ่งพวกเขียนบทเก่งๆอ่ะ ต้องท ต้องท ำท่านฝากเลยฮะรัฐบาลต้อง ำก็มันเกิดประโยชน์อ่ะ คุณทิน ไม่ เนี่ย ได้ ไป เกิดโทษอ่ะ เอาคุณทินเนี่ยไป ผมไป ไม่ได้ไปทำอะไรไปอยู่ที่รัฐบาล ไม่เอาอย่างนี้ฮะ เอาช่องเจ็ด ถ้าสมมติเกิดรัฐบาล ขอช่อง มี เจ็ด ไอ ช่วย เดียแล้วก็แบบ ภูหมด ภูหมด ให้ทุกคนทุกฝ่ายมาช่วยกัน ผู้ประกาศนักข่าวเก่งๆของทั้งประเทศไทย ใช่ มารวมกัน มารวมตัวกันแล้วเรามา ครับ นั่งวางแผนกันแล้วเรา ใช่ จะสื่อสารยังไงใครเก่งภาษาจีนคุณก็ภาษาจีนไปใครเก่งภาษาอังกฤษก็ภาษาอังกฤษไปใครภาษาไทยก็ภาษาไทยไปแต่เราต้องทำออกมาแล้วสื่อสารเนี่ยโอเค ถ้าอย่างเงี้ยเป็นวาระแห่งชา แล้ว ติ สื่อดีอะไรรู้ไหมเขามีหัวในการสร้างบทละคร ซึ่งกัมพูชาเขาทำอยู่ คุณสร้างมุกแล้วเล่นเขายังไง หรือจะไอ้ อันนี้ เคาน์เตอร์เขายังไง บทละครของเขาคือเฟกนิวส์นะฮะ ใช่ ของกัมพูชาคื ใช่ อ fake แต่เรา news เล่น ของ จริง ของเรา ของจริง คือ based on a true ใช่ story นะฮะ แล้วก็เล่นยังไงให้เขาพัง ก็ทูตทำไม่ได้หรอกครับ มีแต่พวกคุณทำได้ ผมว่าถ้า มัน ถ้าทำแล้วนะ สื่อต่างประเทศเราเนี่ยมาเกาะเลย เขาจะมาอยู่ด้วยกัน มันก็อยากจะได้รับข้อมูลนะเป็นเรื่องจริงอ่ะเห็นไหมเขาก็อยากจะได้แล้วเขาก็ไปขยายต่อ มันเกิดประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะ น่าคิดในประเด็นนี้งั้นผมขออนุญาตนะคุณผู้ชมครับไปประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ฐานไทยสามารถที่จะกำจัดฐานสแกมเมอร์ในฝั่งกัมพูชาได้หลายจุดเลยนะครับอย่างเมื่อวานนี้นะช่วงค่ำๆคุณผู้ชมครับก็มีรายงานว่าฐานไทยใช้อาวุธปืนใหญ่อัตราจรนะสามารถที่ยิงถล่มฐานสแกมเมอร์รวมทั้งเครื่องบินกริปเพนก็ระเบิดเนี่ยถล่มไปเลยอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่ ทางทิศตะวันออกหลังบ่อนคาสิโนนะครับอันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชานี่ภาพนี้นะครับ โอสเม็ด โอสเมดใช่ไหมโอสเมดนะครับขณะที่ช่วงเช้าวันนี้นะฮะหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองทัพเรือก็ยิงปืนคอทำลายฐานสแกมเมอร์ในพื้นที่ที่ เห็นว่าตาพระยา จังหวัดตราดใช่ไหมจังหวัด นาวิกโยธินจังห โพ วัด ธิสัต ตรา ว์ ด ตรงข้ามตำบลชำราก นะจังหวัดตราดซึ่งตามรายงานก็ระบุว่าฐานปฏิบัติการแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่สะสมกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาอีกด้วยนะครับนี่ฮะของฐานเรือจากปฏิบัติการครั้งนี้เหมือนกับว่าเรายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวใช่หรือไม่เราเดินทางมาถูกทางแล้วใช่หรือไม่ และคุณคิดว่ามันจะช่วยตัดท่อน้ำเลี้ยงได้ไหมตัดท่อน้ำเลี้ยงของฝั่งกัมพูชาได้มากน้อยเพียงใด หรือมีช่องทางอื่นไหมที่เราควรจะต้องไปตัดเพิ่มเติมจัดเพิ่มเติม ถามผมนะ ฮะแล้วเดี๋ยวผมถามท่านกนก ผม ด้วย เติมนิดเดียว ครับ ตรงนี้นะทำแบบที่ทางกองทัพเรือเขาว่าก็คือแจ้งไปก่อน เพราะว่าสำคัญคือเครื่องไม้เครื่องมือเขาคนให้คนเขาออกแล้วก็ยิงเลยแจ้งอันนี้ถ้าทำได้เนี่ยจะดีอย่างที่กองทัพเรือก็ทำแต่ถามว่าจะจัดการได้ยังไง ตอนนี้สภาของสหรัฐเนี่ยออกชื่อมาละ43ชื่อเนี่ยนะแล้วก็จัดตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมา อันนี้ข่าวน่าจะออกแล้ว เฉพาะกิจที่จะมาจัดการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออาเซียน จัดการเรื่องสแกมเมอร์ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยจะกำลังเป็นเจ้าภาพในการประชุม วันที่10 กว่าเนี่ยจำวันที่ไม่ได้ คุณพูดตอนสปีดปิดท้ายเลย ประเทศไทยยินดีเป็นเจ้าภาพรองรับผู้เจ้าหน้าที่ทั้งหลายจากทุกประเทศมาตั้งสถานีอยู่ที่ประเทศไทย ตั้งสเตชันอยู่ตรงนี้เลยช่วยกันปราบพอตรงนี้ปั๊บข้อมูลต่างๆ มันจะมาหมด พอมาหมดปั๊บคุณเซนจะไปไหนสแกมเมอร์จะไปไหน ไม่มีใครตรงนี้ไปไม่รอดหมดเลย แล้วก็เอาจีนมาด้วยเอาญี่ปุ่นเอาเกาหลีใต้ที่เขาเล่นไปแล้วก็มีการวิ่งหนีจากตึกนี้ไปตึกนี้เขาน่าจะโมโหอยู่คุณกิมอ่ะเอาพวกเนี้ยมาอยู่ที่ประเทศไทย ได้เรื่องการท่องเที่ยวนะโอเคได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะได้ข้อมูลที่มากกว่าที่เราเคยมี แล้วเราก็จะจัดการได้เร็วขึ้น นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะตัด รากถอนโคน ขุดรากถอนโคนท่านกนกเพิ่มเติมหน่อยครับ สแกมเมอร์อยู่ที่ไหน อยู่ในคาสิโน
ถูกไหม ในคาสิโนแล้วก็ที่เขาสร้างขึ้นมา อ่า ศูนย์ต่าง ในคาสิโนเนี่ยมันมีเครื่องมือเครื่องใช้อย่างน้อยก็ไฟฟ้าก็มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ในการที่จะช่วยพวกโดรนในการใช้เครื่องมือเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแหล่งในการที่เก็บพวกอาวุธโดรนต่างๆ ที่อยู่กับเขาโดนทิ้งระเบิดโดนอะไรเครื่องมือต่างๆ ก็จะอยู่ตรงจุดนั้น มันเป็นเหตุผลที่เราสามารถที่จะทำลายได้นะครับ ทีนี้ที่ทำกันอยู่ในที่เห็นเนี่ยที่อ่านเมื่อกี้ก็จะมีที่ทางด้านตราดนะครับ แล้วก็ทางด้านทับสองนี่ก็จะมีที่ช่องอันม้าที่ระเบิดไปแล้ว และที่พูดเมื่อกี้ก็คือช่องจอมนะครับ มันยังไม่หมดทำให้มันหมดนะครับ มันก็ยังมีช่องสงมช่องสายตะกูนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดปอยเป็ดนั่นล่ะแหล่งใหญ่ ๆ ถึงจะปราบได้จริง ใช่นี่ไงคือการแสดงออกว่าเราเนี่ยนะหนึ่งทำลายแหล่งที่สะสมอาวุธโดรนเนี่ยที่จะมาทำร้ายเรา เพราะตอนนี้ก็ใช้โดรนเยอะใช่ไหมครับสองก็ทำลายพวกสแกมเมอร์ไปด้วย แต่อยู่ดีๆยิงไม่ได้นะ ต้องอาศัยสื่อก่อน เพื่อจะบอกว่าไอ้นี่มันเป็นยังไง ใช่ มันสะสมยังไง มันอยู่ตรงนี้ ทำว จริง ไม่ดี ก่อนมีภาพออกมามีอะไรออกมา ใช่ต้องใช้สื่อก่อน สร้างความ ปู ชอบธรรม ปูไปก่อน ปูไปก่อน จนเขาเห็นว่าโอเคสมควรแล้วนั่นแหละเราจะจัดการได้ ผมอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมหลายท่านนะฮะ มีพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์คุณภูศรีนะบอกว่าไทยไม่ทำหรอกเพราะเกรงใจสแกมเมอร์ มีนัยยะซ่อนอยู่ในคำพูดนี้ ในประโยคนี้จริง ๆ นะฮะ เพราะว่าเราก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าที่ผ่านมาทำไมไม่รู้ ไม่หมด ไม่อะไร สั สั ก ก ที ทีไม่หมดสักทีอะไรยังไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกรงใจสแกมเมอร์ของคุณภูศรีหมายความว่าอะไรหมายความว่า อาจจะเพราะว่ามี เกี่ยว อะไรหรือเปล่า พูดให้ มีเกี่ยวพันหรือเปล่ากับคนไทยหรือเป พูด ล่า ให้ครบบางทีเราจะมองสแกมเมอร์เป็นเรื่องกัมพูชา แต่วงจรทั้งหมดเนี่ย พูดถึงวงจร มันมา ระบบนิเวศมันมาจบที่ประเทศไทย ไทยโดนหลอก เสร็จแล้วเอาขึ้นบนโต๊ะที่ประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในไทยนี่แหละ ไอ้ที่ว่าอยู่ดีๆก็ไปประมูลสร้างตึกราคาแพงๆราคาถูกจัด ตึก 2,000 ล้าน ผมขอประมูล 200 ล้านพอคุณให้คุณทำไป เราก็เขาก็ทำ500 ได้ 1,500 อะไรเงี้ย หรือไม่ก็อยู่ดีก็ไปซื้อข้าวของแพงมาก โดยยอมขาดทุน เพราะว่าเขาเอาขึ้นบนโต๊ะหมด ฟอก ทางนั้น แล้วฟอกที่ดีสุดก็คือหลังจากคริปโตมาเสร็จปั๊บมันจะเข้ากระเป๋าตังค์ก่อน ใช่ แล้วถึงจะมาเข้าธนาคารอยู่ที่ประเทศไทย นะฮะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่เกรงใจก็คือเกรงใจอยู่แถวนี้ แล้วเขาก็สังเกตว่ายังไง ขณะที่สหรัฐเขาจัดการยึดนู่นยึดนี่เสร็จแล้วเนี่ยเรายังนิ่งอยู่ตั้ง นิ่ง นาน ตั้งนาน นิ่งอยู่ตั้งนาน จนกว่าจะเจอ10,000 ล้านก็พอนะ 90 วัน เดี๋ยวพออายัดไปก่อนมันเดี๋ยวยึดจริงเหลือ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย หาตัวไม่ได้เลยนะ หาตัวไม่ได้หนีไปแล้ว อะไรหรือเปล่า ไม่รู้เรา อะไรหรือเปล่า นะคุณพงษ์แม็กซิมัสก็บอกเหมือนกันน่าจะเกรงใจทั้งบ่อนทั้งสแกมเมอร์ คุณผู้ชมตอนนี้เริ่มคอมเมนต์กันเข้ามาหลากหลายแล้วก็เฮ้ยมันน่าคิดเหมือนกัน ผมเห็นภาพนะ ไอ้ที่เขายิงที่โอสเมนต์นะ เป็นยังไง อาคารหลังคาสีแดงมันยังอยู่นะ แต่มันระเบิดข้างๆที่ควันขึ้น เพราะฉะนั้นคาสิโนยังไม่ได้ถูกทำลาย ยังไม่ได้ถูกทำลาย เพราะว่ามาดูอาคารเนี่ยเปิดภาพดูได้ ที่เขาหย่อนจากโดรนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เครื่องบิน เหรอฮะ กิฟแฟนไป อ๋อเหรอฮะ ผมเมื่อคืนเนี่ย ข้างๆเหรอฮะ ข้างๆอ่ะเห็นฟันขึ้นข้างๆอาคารยังสีแดงยังอยู่เลย เปิดดูเลย แปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจ ไม่รู้นะ หรือว่า เพราะคราวที่แล้วตรง หรือ จุดนี้นะ เป็นที่ตั้งปืนใหญ่ เราก็ยังยิงไม่ถูกเลยยิงเขาไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย แต่ว่าคนแตกตื่นออกหนีหมดเลย แล้วอย่าลืมว่าโอสเมดเนี่ย พวกเทาๆที่อยู่จีนเทาที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยมาสร้างเมืองใหม่อยู่ที่นี่นะสร้างเมืองใหม่เนี่ย โอ้โห มันผมถึงบอก น่าจะ ต้อง มันเหนื่อยนะเสียหนก ต้องเอาสหรัฐเอา ท่านก จี น น ก เข้ามา ถ้าเราทำเองนะไม่ค่อยขยับหรอก อืม อันนี้เราด้วยความเคารพคือ เนี่ย ทุกฝ่ายเนี่ยพยายามแล้วล่ะแต่มันจำกัดอยู่ ฟังดูทำไมมันเหมือนมีความอะไรนะพันกันไปหมดเลย จะจับตรงนั้นก็กลัวตรงนี้ปูดจับตรงนี้ก็กลัวตรงนั้นปูดไปการมัน เรายืมมือต่างชาติจัดการไปเลย หมดเรื่อง ผมอ่านไปฟังการวิเคราะห์ของ
เป็นอาจารย์ต่างชาติผมโทษนะพอดีลืมส่งให้ทีมงานเขาบอกจริงๆคือการเกิดการปะทะกันครั้งนี้ระหว่างสองประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา คนฝรั่งเศสหรือเปล่าเดวิดแคมรูป่ะ แคมรูใช่ไหมใช่เดวิดแคมรูเขาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วคือมันเป็น เรื่องผลประโยชน์สองฝ่าย โอเค จบ ผมจะพูดแล้วก็กลายเป็นว่ามันเป็น war ที่ stupid มากเขาบอกมันเป็น war ที่โง่งี่เง่ามากโง่มากมันไม่ควรจะเกิด ซึ่ง ขึ้น อันเนี้ย ระห มัน ว่าง เป็นเรื่องที่คนหนุ่มคนสาวเนี่ยไปลบกันทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน แล้วก็ยิงกันตายประชาชนเดือดร้อนทหารเดือดร้อนโดยที่คนแก่ๆจำนวนหนึ่งเขามีผลประโยชน์แล้วก็ทะเลาะกันเพื่ออะไร แคมรู แล้วไอ้คนสุดท้ายเนี่ยนะคนสุดท้ายที่เป็นทหารประสิทธิ์ไอ้สงครามโลกนี่คนสุดท้ายบอกว่า ก็ไอ้ผู้นำ2 คน 3 คนนั่นนะเอาไปโดนปืนแล้วจบดีไหม อย่าให้ทหารไปตายเลย ให้คนอื่นเดือดร้อน คุณเนี่ยมันสร้างเรื่องการพวกนี้มันคุณเซนก็สร้างเรื่องทั้งนั้นเอาตัวเองอยู่รอดไง ใช่ ยิงโดนกันไปเลยหมดเรื่อง ทำไมต้องให้ทหารไปเสียชีวิตให้ประชาชนเดือดร้อนเป็นแสนๆคนเพื่ออะไรเพื่อคนแก่ๆคน2 คน เป็นคำถามครับคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆทางด้านของท่านอันวาอิบราฮิมท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ท่านก็เป็นหนึ่งในพยานในการเซ็นปฏิญญาครั้งที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏว่าท่านเสนอตัวท่านบอกว่าเหมือนสั่งให้ไทยกับกัมพูชาหยุดกันเดี๋ยวนี้นะครับแต่ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศแถลงวันนี้ใช่ไหมฮะบอกว่านายกรัฐมนตรีไทยไม่ได้ตอบรับข้อเสนอหยุดยิงของมาเลเซียถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนโทรมาแล้วคิดว่าไทยจะรับข้อเสนอหยุดยิงไหมท่านกนก ผมอยากให้ว่านายกเนี่ยคุยกับกองทัพก่อนนะที่คำว่าทำให้กัมพูชาเนี่ยสิ้นสภาพเนี่ยจะทำอย่างไรจะทำแบบไหนใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นข้อมูลทำโทรมาก็สามารถที่จะยืดเวลาไว้คุยเขาต่อรองก่อนว่าต้องเอาประชุมต้องเข้าที่ประชุมสมช.ตกลงใจเพราะมันมีผลกระทบหลายอย่างนะครับอย่างนี้ผมว่าสามารถที่คือให้ท่านนายกคุยกับฝั่งทหารใช่ว่าถ้าจะบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องทำให้เขาสิ้นสภาพในเรื่องของกองกำลังอาวุธของเขาเนี่ยจะทำยังไงมีวิธีการยังไงบ้างวิธีการยังไงบ้างแล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้น่าคิดท่านก็ผมมี2 สเต็ปแรกก็คือที่แนวปะทะเนี่ยอันหนึ่งกับที่เขาไปทางลึกในยุทธบริเวณนะคือสิ้นสภาพอีกอันมันแยกกันนะมันทำต่อเนื่องกันไม่ได้เพราะว่ามันต้องขั้นด้วยสันติภาพก่อนแล้วกัมพูชาไม่เอาด้วยเราถึงจะเล่นตรงนั้นได้เราต้องเลือกเป็นสเต็ปเมื่อเลือกเป็นสเต็ปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยยอมที่จะฟังแต่เราต้องเล่าก่อนอย่างที่พี่กนกว่าล่ะทำอะไรมาบ้างอะตอนตั้งแต่เซ็นน่ะหลังจากเซ็นแล้วทำอะไรมาบ้างเยอะไปหมดเลยเล่าให้ฟังเอาภาพขึ้นก็ได้ส่งไปกันเดี๋ยวส่งผ่านทูตให้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ท่านดูพอดูเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเป็นคนอย่างนี้ให้ผมทำไงทำไมจะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมสร้างความชอบธรรมใช่สร้างความชอบธรรมในการใช้กำลังซึ่งมี2 สเต็ปสมมุติว่าทำจะบี้ให้จบดังนั้นที่แนวหน้าเฉพาะช่วงไอ้ที่ว่าจะเอาพื้นที่คืนนะไอ้ที่เขาเรียกเหลือ6 ชั่วโมงนะเอากี่ชั่วโมงเอามาก่อนแล้วต่อไปอีกสเต็ปหนึ่งสมมุติว่าตรงนี้มันพาไปทางไหนแล้วมีการคุยแล้วจะเลิกกันใหม่ไอ้ตรงนั้นที่เราจะกวาดหมดเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเราก็จะคิดในใจได้จบคือนายกมาจากพลเรือนไม่ค่อยรู้หรอกทหารเนี่ยต้องบอกต้องคุยโอเคก็เรียกเขามาบอกนั่นแหละแต่ทหารต้องคุยกับเขาทหารกับการเมืองต้องคุยคู่กันเสมอครับที่แล้วพลาด6 ชั่วโมงเนี่ยเพราะคุณไม่คุยกันต่างคนต่างเดินอย่างนี้ฮะท่านเสโหน่งถ้ามีประชาชนพูดบอกเฮ้ยมันจะไปกอดปฏิญญาทำไมจะไปฟังทำไมไอ้คุณเซ็นไม่ฟังหรอกเขาก็ละเมิดมาตลอดก็ลุกลามมาตลอดคุยไม่รู้เรื่องหรอกไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปอะไรท่านจะตอบคนเหล่านี้ว่ายังไงที่เขามีแนวคิดแบบนี้คืออันนี้เขาเห็นต่างนะเขาเห็นเข้าใจไหมเราจะอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจในมุมของเสโหน่งคือผมก็บอกว่าอยากจบจริงไหมล่ะคือถ้าประธานนี่มันไม่จบหรอกเพราะมันจะได้แค่แนวหน้าไงที่จะลุยได้แค่แนวหน้าเราอยากจัดการทั้งหมดที่มีพร้อมทั้งหุ่นเซนโอเคมันอีกชั้นหนึ่งโอเคอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณเซนได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียแต่อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะฮะ เป็นการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์
การคลังของเขาหรือเปล่า การเงินของเขาหรือเปล่านะครับเนี่ยเราเปิดนี่แหละครับเนี่ยเป็นหัวข้อของเราคุณเซ็นจนแต้มเปิดรับบริจาคเอาคืออะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมไปไหนผมขออนุญาตมอบของดีๆให้กับแขกรับเชิญของผมก่อนนะครับ และยังมีคลิป Happy Birthday ด้วยนะฮะ ซึ่งคลิป Happy Birthday นี้ถ้าคุณผู้ชมชมแล้ว อย่างผมก็มี 2 ความรู้สึกนะกับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดว่าคลิป Happy Birthday เป็นยังไงแต่ขออนุญาตก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขออนุญาตครับวันนี้พูดคุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma มี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นอูมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma ครับมาต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับครับอันนี้คือเป็นสูตรดั้งเดิมอันนี้เลยนะฮะสีน้ำเงินนี้นะฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงตลอดมาขอบคุณครับขอบคุณ Seago Electric ด้วยนะฮะนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seago Electric ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและขอมอบอันนี้คือแก้วปั่นแบบพกพา Smoothie Mix ฮะเซโนครับนี่คือชาร์จไฟและสามารถที่จะปั่นได้เลยทุกที่เลยฮะแบบพกพาของมากๆนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนถ้าท่านมีกรดไหลย้อนนะครับต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกรดไหลย้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่รับประทานอาหารมากแล้วมันไม่ย่อยหรืออาจจะเครียด อาจจะแบบนะดูข่าวมากดูข่าวมากแล้วมันแสบร้อนกลางอกอะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับของดีครับยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆครับวันเกิดที่อยู่เคียงข้างเรานะครับ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆครับ Compact Brake ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่นี่ของดีครับเช่นเดียวกันครับน้ำขาวครับนี่ครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆนะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทเท่านั้นฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นี่คือ BrainTech Tri Screen ครับเอาขึ้นมาเลยฮะนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับใน Facebook และใส่โค้ด Let's Play AI ถ้าท่านตัดสินใจซื้อใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่ฮะมี2ขนาดให้เลือกด้วยกัน14นิ้วกับ16นิ้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ BrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่อันนี้ไม่ใช่ฝ่ายค้านแต่เราก็ซักฟอกได้ครับ ขอบคุณมาก ขออนุญาตนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่า Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับ
Apps นะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกเป็นแบรนด์ของตัวเอง ติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ประกอบการร่วมกันบริจาคสิ่งของและเงินสนับสนุนผ่านรัฐบาลครับแล้วเขาบอกว่าเอาไปทำอะไรเอาไปช่วยเหลือกำลังพลตามแนวรบและประชาชนที่ต้องอพยพหนีเหตุรุนแรงจากผู้รุกรานเดี๋ยวคุณรุกรานเราแต่เขาก็เลยจะบอกว่าเราไปรุกรานเขาอันนี้แบบวิเคราะห์กันตรงไปตรงมาทั้งสองท่านครับขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมเอากล่องมาไว้ทางนี้เดี๋ยวจะบังหน้าอันเราของทั้งสองท่านบังทางนี้ได้นะท่านฮะโอเคฮะมาท่านพลโทกนกกรครับคิดว่าเขากำลังขาดแคลนแล้วใช่ไหมมันขาดแคลนอยู่แล้วเพราะว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่มีรายได้ที่จะเข้าประเทศเขาเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ที่เขามายิงเราเนี่ยเพราะว่านะครับมายิงเมื่อเช้านี่นะผมคิดว่าเพราะว่าไอ้คาสิโนเขาถูกทำลายหลายจุดเขาก็เลยจะมาเอาคืนด้วยเลยมายิงคืนใส่ชาวบ้านใส่อะไรนี่ไงใส่พนมดงรักใส่อะไรนี่เขาโมโหเพราะคาสิโนเขาโดนใช่เขาเลยเอาคืนแล้วคราวนี้เอาคืนเขาเอาคืนพลเรือนเราใช่ไม่สนใจแล้วครับป่าเถื่อนมาก นี่ผมว่าถ้าทำให้หมดทุกจุดนะเขายิ่งจะโมโหหนักกว่านี้จนหมดกระเป๋าเลยอันนี้ชัดเจนแล้วเขาเริ่มล่อยหลอแล้วเนาะไม่งั้นการเปิดรับบริจาคแต่เขาอ้างว่าส่งให้กำลังพลคราวที่แล้วทำไมไม่ทำครั้งที่แล้ว5 วันทำไหมไม่ได้ยินนะฮะแต่ครั้งนี้ทำนี่ผ่านมากี่วัน3 วัน 4 วันวันนี้เข้าสู่วันที่4ป่ะ3 วันยิงกัน3 วันแต่เขาเริ่มยิงจริงๆวันอาทิตย์ไงนะครับจันทร์อังคารพุธตังค์มันหมดอยู่แล้วเห็นบอกว่ากู้ไม่ได้เขาไม่ให้กู้อีก IMF เสบียงก็หมดต้องขอรับบริจาคครับถ้าจะเอาหนักๆในไทยปิดไม่ให้เข้าเลยทุกอย่างทั้งอาหารการกินสินค้าอุปโภคบริโภคน้ำมันนั่นล่ะเร็วเลยทีนี้จบเร็วแล้วมีโอกาสไหมที่ประชาชนชาวกัมพูชาที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะเขาไม่รู้เรื่องนะก็คือรัฐบาลเขาทำอย่างนี้นะแล้วประชาชนลุกฮือขึ้นมามีโอกาสไหมท่านมีเขาก็ต้องไปลุกฮือกับฮุนเซนใช่ฮะมีโอกาสใช่ไหมฮะมีโอกาสซึ่งถ้าเป็นจุดนั้นเนี่ยคือเขาก็พังด้วยตัวของเขาเองที่ทำกับประชาชนของเขาเองใช่ครับถูกต้องเหมือนที่เราเจอที่เราเห็นที่เนปาลเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้มันเกิดขึ้นได้โอเคเสนงวิเคราะห์หน่อยครับประเด็นนี้ที่เปิดรับบริจาคแบบนี้รับบริจาคมันไม่ใช่ว่า3 วันนะจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยมันปิดมาตลอดยาวเห็นไหมยาวแต่นี้เพียงแต่ว่ากองทัพเรือเนี่ยเขาจะเริ่มไปสกัดเรือที่ไปวิ่งอ้อมอ่าวไทยไปให้เข้านะแล้วก็ที่ส่งไปที่ลาวมันต้องใช้ราคาแพงเพราะมันไปยากมันก็ขาดแคลนนะพูดง่ายๆเพียงแต่ว่าเราต้องเข้มงวดหน่อยออกได้เท่านั้นเท่านี้เราต้องจะจำกัดโควต้าไหนก็จะมีประกาศกฎการศึกแล้วเนี่ยคุณก็เข้าของจะเข้าลาวก็น้อยหน่อยเป็นโควต้าปกติเมื่อปีที่แล้วเคยเข้าทางนี้ทำไมวันนี้มันเพิ่มไม่เอาหรือเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กัมพูชาไปไม่เป็นใช่ไหมครับแต่ผมมองไปไกลกว่านั้นอีกผมว่าตอนนี้ทางท่านฮุนเซนเนี่ยอาจจะสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาการโยกย้ายเงินโยกย้ายทรัพย์สินออกผมเชื่ออย่างนั้นหมายถึงตระกูลฮุนเซนใช่แล้วก็ตระกูลอีลิทของเขาใช่เพราะตอนนี้เนี่ยการสร้างปัญหาการปะทะอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าทางสหรัฐก็จะเข้ามาแล้วไงจีนก็เข้ามาอยู่นะถ้าเข้ามาแล้วไปสแกมเมอร์เขาจบเนี่ยนะเขาจบด้วยดังนั้นเอาเงินเท่าที่มีเพ่นก่อนดีกว่าจึงสร้างเสนงคิดถึงขนาดว่าเขากำลังเพ่นนี่เบี่ยงเบนประเด็นผมว่าไอ้ที่ลบๆกันบางทีก็เรื่องสแกมเมอร์นั่นแหละเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อจะขนข้าวของออกคนจะได้ไปดูตรงนู้นไงดูเฉพาะที่ยิงกันข้างหน้าแต่เงินหายไปตรงไหนก็ไม่รู้อันนี้น่าคิดนะเหมือนกับว่าที่เขาบอกว่าเงินไทยใช้ไม่ได้ให้ไปแลกเงินเร็วเขานั่นแหละครับคือเขาเก็บเงินไทยไปน่าคิดวิธีการเขาเห็นไหมคิดครับเงินไทยใช้ไม่ได้ใครที่มีเงินไทยมาแลกเป็นเงินเรียวซะใช่พอแลกเสร็จปุ๊บเขาก็กำเงินไทยถูกเอาเงินเรียวไปเพราะอนาคตว่าไม่อยู่แล้วไปแล้วอย่างนี้ใช่พอเงินไทยอย่างนั้นเงินไทยมันมีค่าสามารถที่จะแปลงเป็นเงิน
ดอลลาร์ได้ง่ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ แล้วทองเขาซื้อไปตั้งแต่คราวที่แล้วไม่รู้เท่าไหร่ ถือทองไปเขาหอบออกง่ายแต่ตาย อันนี้ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เราวิเคราะห์กันเราถกกันนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงเขาจะหนีไปไหนฮะ อ๋อเขาคงว่าคงไปจีน เป็นไปได้มากที่สุด เพราะเขาไปกู้จีนมาอะไรต่างๆเพราะฮุนเซนเขาอยู่สายจีนอยู่ โอเค ฮุนเซนก็สายจีน ก็คือในฐานะอะไรผู้ลี้ภัยอย่างนี้แหละ อ๋อก็ไม่จำเป็นลี้ภัยนี่ อ๋อก็คือไปอยู่ ไปธรรมดา อ๋อไปธรรมดา เพราะผมเสียสละให้รุ่นหลังไว้ว่ากันไปอยู่สุขสบายตรงนั้นไม่เป็นไรเลย มีเงินสักอย่าง มีเงินมีพาสปอร์ตมีอะไรก็ ใช่ ทีนี้จะถามว่าคนลุกคืนมันคนลุกคืนมันไม่ทันลุกคืนหรอกว่าอาจจะไปก่อน แล้วคนที่จะมาแทนกับคนข้างในนั่นแหละก็ไปหาเอา จีนเขาก็เตรียมตั้งท่านจักรวุฒิแล้วไงจักรวุฒิหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ อะไรเนี่ยเขาจะเตรียมตั้งแล้วทางนี้ก็จะทำยังไงดีจะให้มเด็ดอยู่ต่อไหมหรือจะไปเลย หรือจะมีสามก๊กที่อยู่ตรงนี้หรือว่าแต่สมรังสีไม่มีทางเข้ามาเขาไม่ให้เข้า อันนี้ผมกำลังจะถามเลยท่านเหมือนอ่านใจผมบอกว่าท่านสมรังสี เข้ายาก ถ้า จีนไม่ให้เข้าจีนไม่ให้เข้า อ๋อเหรอฮะ จีนก็ต้องรักษาสารภาพไว้ก่อน ถ้าสมรังสีมามันจะกลายเป็นสหรัฐเข้า จีนจะเสีย เพราะ ถ้าเรือเหลี่ยม เพราะท่านสมรังสีก็คือแบ็กโดยยุโรปกับสหรัฐอยู่ ไม่มีทางเขาจะการเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยอันนี้พูดได้เปล่าไม่รู้นะมหาอำนาจเนี่ยจะต้องชิงเปลี่ยนตัวก่อน ที่จะโดนเปลี่ยนเข้าใจยังจากสมมติว่าที่ท่านพี่กนกว่าเนี่ยประชาชนลุกคือปั๊บเนี่ยสมมติสีเข้าเลยเขาจะให้เปลี่ยนก่อนที่จะมีการลุกคือ อันนี้คือเราวิเคราะห์กันนะฮะคุณผู้ชมครับมันก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมพอได้รับข้อมูลแล้วคิดว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เราวิเคราะห์ไปข้างหน้าไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะยืนยันในข้อมูล ครับ แต่ท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ แต่ทางนี้ท่านพลโทกนกมีความเป็นไปได้ที่ประชาชนอาจจะลุกคือ แต่ท่านเสนงบอกว่ายังไม่ทันลุกคือหรอกอาจจะไปก่อน เขาจะชิง ชิงเปลี่ยน แล้วจะมีความน่าจะเข้ามาจัดการให้มันจบไม่งั้นเขาไม่ได้ผลประโยชน์ แต่เงินเขามหาศาลมากนะ ใช่ เงินเขาเยอะมากเลยนะ ใช่ แต่มาขอเปิดรับบริจาค อันนี้เป็นฉากหน้าเฉยให้ดูเป็นคนอ่อนแอเป็นประเทศเล็กโดนรังแกอะไรก็ว่ากันไปเขาไม่ได้พูดถึงเงินสแกมเมอร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวไม่ใช่เงินทางการเงินทางการเขาเงินสำรองรองประเทศเนี่ยมันใกล้หมดแล้วเพราะว่าเขาต้องไปใช้หนี้จีนใช้อะไรต่างเงินมันไม่เหลือไอ้ที่มาแลกเปลี่ยนเงินอ่ะถึงอยากได้เงินบาทไง ครับ มันหมดแล้ว โอเคอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปชมคลิปปิดท้ายเป็นคลิปที่มัน 2-3 อารมณ์นะพอชมคลิปนี้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นคลิป Happy Birthday นะฮะก่อนที่จะไปชมนะครับอันนี้ผมไม่ได้โยกย้ายทรัพย์สินนี้เราไปนะครับ ทำอาชีพสุจริตฮะอยากให้คุณผู้ชมไปที่ Shopee Lazada นะครับหรือว่า TikTok หรือ Facebook นะครับหรือว่าถ้าชม YouTube อยู่จะมีตะกร้านะฮะกดตะกร้าเข้าไปนะครับก็จะเห็นสินค้าหนึ่งในนั้นก็คือชนแฮนด์ครีมครับชนอโรมาทิกนะฮะแบรนด์เครื่องหอมครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้นะที่อยู่ในครีมทามือฮะเป็นตัว SKU เปิดใจมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูครับลดริ้วรอยครับมีสารสกัดธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับไม่มีน้ำหอมอยู่ในนี้นะฮะลองเปิดใจดูนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับทาไปปุ๊บเนี่ยมือนี่ชุ่มชื่นนุ่มเลยนะฮะใช้เป็นประจำเนี่ยเพราะมันมีสารสกัดจากธรรมชาติที่บำรุงฟื้นฟูอยู่แล้วพวกไฮยาลูรอนิกต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะที่มันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมขายในห้างในศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอเทียกับ King Power เป็นแบรนด์ที่ผมทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ต้องยอมรับนะฮะว่าก่อนหน้านี้ชาวจีนเยอะมากนะฮะในศูนย์การค้าแล้วหายไปและตอนนี้ชาวจีนเริ่มกลับมาแล้วอันนี้ต้องบอกชาวจีนเริ่มกลับมานะครับคุณผู้ชมถ้าติดตามข่าวสารบ้านเมืองก็จะเห็นว่าเพราะอะไรยังไงนะครับแต่ว่าชาวจีนเริ่มกลับมาก็อยากให้คุณผู้ชมที่เป็นคนไทยลอง SKU นี้ดูนะฮะผมมีประมาณ50 SKU นะครับนี่เป็นแค่หนึ่งในผลิตภัณฑ์ของชนอโรมาทิกลองเปิดใจดูหน่อยนะครับราคาไม่แรงครับคุ้มค่าจริงๆลองดูฮะลองดูครับขอบคุณมากเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณ Red Heart ด้วยนะฮะที่โดเนทเข้ามาใช่ไหมฮะคุณ Red Heart โดเนทเข้ามา$9กับอีก99 เซนต์ขอบคุณมากๆนะครับขอให้คุณ Red Heart เจริญรุ่งเรืองถูกหวยถูกลอตเตอรี่ร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับเอาละฮะไปดูคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมมีความรู้สึกยังไงเชิญครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดน้องเก่งนะครับอยู่ชายแดนมันเกิดเดิมอยู่ในระบังเกอร์ฉลองวันเกิดอยู่ดีมีแห้งเนาะ
คนเดิม ตรวจการได้น้องเด้อ จ่าเอ็มคนเดิมครับอยู่กับจ่าเอ็มมีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับตรวจการได้น้องเอากินแล้วตาตื่น หลากหลายความรู้สึกกับคลิปนี้เนาะเราไม่รู้ว่าเรารู้แหละเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะกัมพูชาที่เขารุกรานเรานะครับมาถึงตรงนี้แต่สุดท้ายเนี่ยครับอยากจะให้นึกถึงหัวใจของทั้งสองท่านก็เป็นอดีตทหาร ครอบครัวด้วย ครอบครัวของเหล่าทหารกล้าของเราก็ต้องส่งกำลังใจไปให้เขาคือสงครามหรือว่าความรุนแรงไม่เคยที่จะยุติปัญหาได้อย่างแท้จริงหรอกนะครับก็หวังว่าทางด้านของภาครัฐของเราทางรัฐบาลซึ่งผมเป็นสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่ผมเชื่อว่าทุกคนรักชาติเหมือนกันละครับนะครับแต่ก็นะเราก็แสดงความคิดเห็นไปในฐานะประชาชนและก็หวังว่าสถานการณ์คงจะคลี่คลายมากไปกว่านี้แต่เป็นความรู้สึกน้องเขาต้องอยู่ด่านหน้าและวันเกิดเขาถามว่ามันมีความน่ารักที่เขาแฮปปี้เบิร์ดอย่างนั้นแต่ในเวลาเดียวกันคือฉากหลังมันไม่ใช่ไงใช่มันคือจะโดนยิงได้ตลอดเวลานะครับก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะผู้ร่วมรายการของทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับไปดูโหวตกันนิดนึงได้ไหมฮะสั้นๆก่อนปิดท้าย คุณคิดว่าการสื่อสารภาครัฐต่อเหตุการณ์ไทยกัมพูชาเป็นอย่างไรเอาขึ้นไปเลยฮะชัดเจน 35%พอใช้ 34%ควรปรับปรุง 27%ไม่แน่ใจที่ 4% โอ้โหอันนี้ชื่นใจคือชัดเจนขึ้นดีขึ้นผมบอกการสื่อสารดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะแล้วก็ขอชื่นชมจริงๆฮะดีขึ้นจริงขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง